นะคะกับการแข่งขันของเรานะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราดำเนินรายการกันมาจนถึงรอบของแกรนด์ไฟนอลแล้วนะคะเป็นการพบกันค่ะระหว่างเซอร์เซียอีสปอร์ตที่มารออยู่แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ FW Esport ค่ะที่เพิ่งเอาชนะ MITH ขึ้นมาได้นะคะในวันนี้รอนานเกมแรกคือไม่หยุดเลยครับเราเดินทางมาถึงแมปที่ 4 จนได้ครับถูกต้องฮะไอซ์บ็อกฮะโซเชียจะปิดกล่องเลยหรือเปล่าอะไรชนะคือชนะขาดเลยใช่ไม่รู้ว่าวันนี้รอบนี้แผนที่นี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าจะเป็นของใครถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นของโซเชียพวกเขาเป็นแชมป์ทันทีครับถูกต้องฮะและเป็นแชมป์2 ครั้งเลยครับใน VCT สเตจ1และสเตจ2ถูกต้องนะครับน่าจะเป็น challenge ของทางเซอร์เซียนะครับที่ตั้งเป้าไว้นะครับแต่อีกคุณมีควันเซฟหนีแล้วคุณมีควันเซฟหนีว่าดีเซฟฟันตรงเนี้ยมีพิกเบรกไหมได้บ้านเองแล้วที่รอบนี้โฟกัสตัวข้างบนเลยตัวข้างบนเหรอตัวขับตัวมาจากข้างบนอ่ะที่มองขวาแล้วโฟกัสตัวข้างบนอีกแล้วที่มองใกล้เลย แล้วตรงนี้คือตัวปวดเลยนะครูเนี่ยคือบาริออฟได้แบบมันดึงจังหวะได้แล้วเนี่ยมิสโลออฟมาอีกเนี่ยมันดึงจังหวะได้ดีครับแต่ว่าคิดัวบอกไม่มีใครดึงผมอยู่ครับพี่ไม่มีใครดึงผมอยู่แล้วครูเขาเบรกมาเจสซี่ไปแล้วครูดับเบิลคิวไปแล้วครูอีกจังหวะ40หมดที่โดนที่ได้สแกลลี่มาเทไปจะเป็นตรงนี้แล้วหน่อยการเทกูเลิกเล่นแล้วแฟนกูเลิกเล่นแล้วแฟนโด้ไอ้สัตว์ตั้งแต่เด็กที่ผมรู้จักเกมก็เพราะว่าบ้านผมมีคอมครับก็เลยเล่นเกมถ้าเล่าตั้งแต่ต้นก็ต้องย้อนไปตอนประถมผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเอาไว้ผมแบบว่าตอนเด็กๆผมไม่รู้จักโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ผมไม่รู้จักเลยจริงๆเป็นคนที่เล่นเกมตั้งแต่เด็กครับแบบว่าที่บ้านก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนนะก็เลยเป็นเด็กติดเกมตอนเด็กชอบเล่นเกมมากเห็นพี่ชายเล่นครับตอนนั้นพี่ชายประมาณป .4 ป .5 ผมจะอยู่อนุบาล2อนุบาล3แล้วผมว่าเล่นอยากเล่นก็เลยแบบว่าให้พี่ชายสอนเล่นแบบว่าโหลดในคอมพี่สาวแล้วผมก็ไปเล่นคอมพี่สาวแล้วก็ติดมาแบบนานมากเลยแต่ก่อนที่บ้านที่ครอบครัวก็จะอยู่แถวมาบุญครองครับเปิดร้านอยู่ที่นั่นแล้วข้างบนห้างชั้น7อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเหมือนร้านคอมเราว่างๆไม่มีอะไรทำครับก็พี่ชายก็จะขึ้นไปเล่นเกมผมก็ไม่มีอะไรทำก็เลยตามขึ้นไปเล่นด้วยก็กลายเป็นแบบว่าเป็นรูทีนของเราทุกๆวันที่เวลาไปทำงานกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเวลานั่งไปด้วยก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ตรงนั้นป .4 พ่อกับแม่ผมมาทำงานที่กรุงเทพผมก็เลยมาหาพ่อกับแม่ทุกๆปิดเทอมแม่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งตอนนั้นแม่ถามว่าก่อนไปแม่บอกว่าจะไปซื้อแอร์ที่เดอะมอลล์บางแคผมจำได้พอดีผมกับพี่เดินผ่านหน้าร้านคอมพิวเตอร์ประกอบคอมก็เลยอยากได้แม่คงเห็นแม่ก็เลยถามว่าจะเอาแอร์หรือว่าจะเอาคอมพิวเตอร์ก็ผมกับพี่ก็เลยตอบว่าเอาคอมพิวเตอร์แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีแอร์ใช้มีคอมพิวเตอร์ใช้แค่เครื่องเดียวแล้วก็สลับกับพี่เล่นก็สลับเหมือนร้านเกมเลยครับคนละ2 ชั่วโมงใครตื่นเร็วก็ได้เล่นก่อนแล้วก็สลับกัน2 ชั่วโมงจริงๆเล่นทุกแนวเลยแบบว่าเป็นแค่คนชอบเล่นเกมครับเล่นทุกแนวเลยแต่ว่าที่โดดเด่นจะเป็นพวกเกมแนว FPS ที่แบบว่าเราเล่นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่งเก่งกว่าคนอื่นว่ะเล่นกับเพื่อนเล่นกับใครก็แล้วแต่เราจะแบบที่1ตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยแต่จริงๆเรามีพรสวรรค์ด้านนี้หรือเปล่าแบบว่าก็เล่นมาเรื่อยๆครับจนอายุประมาณ17ช่วงม.5 ม.6 ก็เล่นเกมปกตินี่แหละก็มี
พี่ที่เขาเป็นนักแข่งมาเห็นแววเราก็เลยชวนเราเข้าไปแบบว่าในทีมเขาเราก็ได้เปิดโลกว่าเฮ้ยมันมีการแข่งกีฬาอีสปอร์ตด้วย ผมแข่งตั้งแต่ประมาณอายุ13ครับประมาณยังเด็กมากเลยประมาณป.6 ม.1 อะไรเงี้ยก็เริ่มแข่งแล้วก็เป็นแชมป์ตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าตกลงกูก็เก่งทางนี้นี่หว่าก็เลยแบบได้เงินเยอะกว่าด้วยอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนร้านเกมแข่งเกมต่อสู้มันได้แบบ500 1,000บางทีได้เป็นค่าชั่วโมงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่า แข่ง FPS มันทีมันได้แบบว่าเริ่มเป็น 3,000 เป็น 5,000 ในยุคนั้นคือมันน้อยแบบน้อยมากเลยมันน้อยมากแล้วแบบหารกัน5คนไม่ก็เหลือแบบคนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกที่มันได้เวลาแข่งแลนด์มันคนมันเยอะแล้วมันแบบว่ามันพลาวมันแบบว่าตื่นเต้นมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราตัวเองชอบสายนี้มากกว่าก็เลยแข่งมาตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับผมเล่นเกมตอนแรกเลยผมไม่รู้ว่าเกมมันมีการแข่งขันเพราะทีเนี้ยผมมาเล่นเกมไปวันๆแล้วผมมาโดนเล่นเยอะเกินจนที่บ้านรู้สึกไม่โอเคก็เลยบอกว่าให้เผาๆลงหน่อยหรือไม่ก็เล่นแล้วให้มันได้เงินคือตอนนั้นผมก็คิดหาวิธีแบบหาเงินจากเกมไม่ได้เลยนอกจากฟาร์มของในเกมและขายจนวันหนึ่งผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นไม่ได้อยากเล่นเกมแบบเพื่อสนุกผมรู้สึกว่าคนที่เล่นเกมไปด้วยแล้วได้เงินไปด้วยคือผมรู้สึกว่ามันแบบว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ยังได้เงินไปช่วยที่บ้านได้ผมก็รู้สึกว่านี่แหละผมอยากมาเป็นโปรเพลเยอร์มันเริ่มจากการที่ไม่ได้เรียนทันตะครับพอสอบติดแต่ว่าไม่ได้เรียนก็เลยมีแกปเยียร์ปี1ครับผมก็เลยเอาไปเล่นเกม6 เดือนแล้วไอ้6 เดือนนั้นก็เหมือนพัฒนาตัวเองครับแบบว่าอยากเล่นพอเล่นเยอะมันก็แบบว่าไม่มีเวลาให้กับอย่างอื่นก็เล่นทั้งวันเลยก็เลยเหมือนได้พัฒนาตัวเองไวขึ้นตอนนั้นแล้วก็6 เดือนหลังจากนั้นก็ไปทำงาน full time เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านขนมครับไอ้ก่อนหน้านั้นที่เราตั้งใจเล่นเกมไปแล้วก็ได้เข้าทีมไปเล่นกับพี่ๆกลุ่มหนึ่งก็ตอนนั้นก็ไปเล่น Counter Strike ครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับจากตรงนั้นพอทำงาน6 เดือนที่เหลือครบแล้วก็เข้ามหาลัยก็กลายเป็นมีฮ็อบบี้ที่เป็นนักแข่งเกมไปในตัวครับก็เรียนไปแล้วก็แข่งเกมไปพอเราเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มแชมป์เริ่มออกสื่อออกข่าวเริ่มมีคอลัมน์มาสัมภาษณ์ที่บ้านเริ่มเขียนข่าวเริ่มอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็พ่อแม่เริ่มสนับสนุนแล้วเริ่มโอเคเราเล่นเกมได้เราซื้อคอมให้ซื้ออะไรให้หลังจากนั้นแข่งเล่นอยู่บ้านแข่งอยู่บ้านจะมีช่วงพีคคือ ABA ครับคือผมได้แชมป์หลายรายการใหญ่ๆซึ่งได้ไปแข่งต่างประเทศหลายประเทศครับก็เลยได้เก็บเงินค่อนข้างเยอะแล้วคือมันก็เป็นที่ยอมรับของครอบครัวด้วยว่าเรามีความสามารถพอที่จะเขาจะแบบว่าไม่เป็นไรลูกถ้าไม่เรียนก็ดรอปไปก่อนอะไรเงี้ยก็เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยครับก็จนสุดท้ายก็ไม่ได้เล่น ABA ต่อเพราะว่าเกมก็หมดอายุขัยของเกมไปเปลี่ยนผ่านไปเป็นเกมอื่นเป็น Counter Strike Global Offensive ก็ ผมก็ไปแข่งเหมือนกันก็ได้แชมป์ครับตอนแบบปะปลายเพราะว่าพังหลังผมเริ่มต้องทำงานด้วยต้องดูแลครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยก็ทำทีมมาน้องๆทั่วไปจนถึงวันหนึ่งก็มีเกมมาใหม่อีกโอ้ยเขาเตอร์กูได้แชมป์ไปแล้วเกมมาใหม่ก็เป็นเกมโอวอร์ผมก็ไปแข่งโอวอร์ต่อหลังจากนั้นก็จะเป็น Valorant เข้ามาแล้วเริ่มเป็นเกม Valorant เข้ามา I got this 미안해서 어쩌나? ไม่มีทีมครับเริ่มสร้างทุกอย่างใหม่หมดเลยเริ่มจากศูนย์เลยคือเริ่มกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนแบบว่าเข้ามาหาทีมเข้ามาอะไรเงี้ยเจอเพื่อนที่เล่นเกมแข่งมาด้วยกันตลอดชีวิตนี่แหละคือชื่อแรปเตอร์ก็มาทำทีมกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับใน Valorant เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนปรับตัวไม่ได้เพราะว่าเกมมันค่อนข้างใช้สกิลด้วยยิงด้วยอะไรเงี้ยมีผมที่แบบว่าผมผ่านแม่งมาทุกสายแล้วทั้งยิงอย่างเดียวทั้งสกิลหรือหาอะไรก็ตามอะไรผมก็เลยปรับตัวได้ก็เลยพยายามบีตัวเองให้เก่งก่อนฝึกฝนตัวเองจนถึงระดับที่แบบว่าคนรู้สึกว่าเฮ้ยเจอเราแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเก่งอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอกับสแกรี่ครับเจอสแกรี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมาเป็นโค้ชเซอร์เซียปัจจุบันเนี่ยครับก็น้องชวนมาครับจริงๆน้องกับผมเป็นคนที่ทำทีมอยู่ด้วยกันทีมโอเวอร์ไทม์มาก่อนแล้วก็เราสองคนก็รู้ว่ามุมมองในการซ้อมหรือการแข่งขันเราไม่ต่างกันมากแล้วก็เป้าหมายก็ไกลเหมือนกันทั้งคู่เลยน้องก็เลยเล็งว่าแบบเห็นว่าผมพอมีประโยชน์แล้วมั้งคงเห็นว่ากูมีประโยชน์แหละ
ก็เลยติดต่อมาหาผมให้ผมไปร่วมทีมใหม่ของเขาด้วยอะไรเงี้ยก็ครับผมก็เป็นเส้นทางเริ่มต้น ทีมที่ปั้นผมทีมแรกเขาชื่อทีมว่า Alexander ครับเขามาจากเกม Special Force 2 เป็นพี่ชุดแรกที่เขาเห็นว่าผมมีความสามารถเขาเลยแบบว่าเอาผมไปสอนไปปั้นแบบว่าเบสิกว่าเฮ้ยมันต้องมีการสื่อสารยังไงเราต้องคอยังไงแบบว่าตำแหน่งมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้พวกพี่เขาสอนปุ๊บผมก็พอรู้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงก็เอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็พอมาใน Valorant ผมก็ได้มีโอกาสเล่นอยู่ในแรงกิ้งครับแรงกิ้งช่วงนั้นผมก็อยู่ท็อปเลยแต่ว่าก็เป็นคนที่แรงสูงคนหนึ่งก็เลยมีพี่จากทีมเชื่อเป็นทีมแรกจะชื่อทีม Daytrade ครับเขาอยู่ในทีม Daytrade แต่ว่าเป็น Daytrade ชุดที่แบบว่ารวมกันแรกๆก็เลยแบบว่าไม่น่ามีใครได้เห็นพอ Daytrade ปุ๊บก็มีอีกสังกัดหนึ่งที่เขาเห็นว่าเฮ้ยเด็กในชุดเนี้ยมันมีโอกาสเก่งนะเขาก็เลยชวนไปก็คือทีม Overtime สังกัด Overtime นะครับ eSport เขาก็ให้โอกาสเราได้ไปเป็นนักกีฬาครั้งแรกแบบว่ามีการจดสัญญาแบบอะไรแบบเนี้ยครั้งแรกเงินเดือนก้อนแรกก็ 6,000 บาทครับผมก็นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเริ่มมาเป็นนักกีฬาจริงจังครับผม ก้าวสำคัญเลยคือตอนที่เกม Valorant เปิดอันนี้คือตอนแรกผมเล่นเคาน์เตอร์แล้วรู้สึกว่าเคาน์เตอร์ตอนนั้นในไทยคือแบบว่ารายการแข่งมันเริ่มน้อยลงแล้วแบบว่ามันเริ่มไม่มีรายการแข่งเลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายเกมตอนนั้นมี3เกมที่ผมคิดไว้ในใจที่ว่าจะไปก็มี Rainbow Six มี PUBG แล้ว Valorant ก็มาเปิดตอนนั้นผมเลยตัดสินใจมา Valorant เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะพาผมไปได้ไกลตอนนั้นก็ลงแข่งกับพี่ๆเนี่ยครับเฉยๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันชนะเวลาชนะแล้วมันก็สนุกดีแต่ว่าตอนแพ้มันก็แบบทุกคนก็เสียใจใช่เพราะเลยรู้สึกว่าผมอยากชนะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ พี่เช็คครับผมเขาเป็นนักแข่งเกมเคาน์เตอร์เหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่ยุคแบบว่าค่อนข้างยุคบุกเบิกเลยเขาเก่งมากตอนนั้นแล้วผมไปเล่นกับเขาผมก็รู้สึกเหมือนว่าเขาอะเหมือนแฮกเลยแบบว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าจะต้องมาตรงนี้ทำไมเขาถึงรู้ว่าทำไมต้องมาตรงนู้นผมก็เลยไปขอให้เขาสอนว่าเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สอนแล้วก็ผมก็พัฒนาตัวเองมาจากตรงนั้นแล้วพอหลังจากนั้นก็ได้มาแข่งกับพี่คนหนึ่งที่ชื่อพี่จีนก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งครับที่พาผมเข้าทีมแรกแล้วก็พาผมไปในทีมใหญ่ทีมแรกสำหรับผมตอนนั้นก็คือทีม 1G ครับที่แบบว่าได้เงินเดือนก็เป็นทีมเดียวกับที่ผมได้ไปเจอฟ็อก ตอนแรกเป็นวันกดไลค์ก่อนที่มีเงินเดือนครั้งแรกเป็นเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันมาแล้วเขาตอนนั้นผมพักไปแล้วเขาก็ไปอยู่ทีมนั้นแล้วเขาก็ชวนเขาไปเล่นด้วยหลังจากนั้นก็ไปทีมมิดครับ MITS เป็นพี่ PP พี่ชายที่รู้จักคนหนึ่งเขาชวนไปครับเราก็ไปที่แบบจริงจังกับเกมนี้มากเลยก็เป็นทีมAlpha Race ครับเป็นเพื่อนเก่าคนหนึ่งชวนครับอันนั้นเป็นเกมเก่านะเคาน์เตอร์ย้ายเล่น Valorant ก็ทำทีมเพื่อขำๆเหมือนเดิมขำจริงครับไม่เข้ารอบเลยแล้วก็จนมาถึงทีมตัว X ผมจำชื่อทีมไม่ค่อยได้แต่ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว X ครับ X10 ครับผมก็ตอนที่รวมตัวกันด้วยการที่คุณผู้วันแท็บชวนผมฟ็อกน้องเจมแล้วก็พลมารวมกันครับก็เป็นก้าวแรกของการเติบโตในวงการ Valorant ครับผมจริงๆพี่ทีมมีมาชวนก่อนครั้งหนึ่งผมยังไม่ไปเพราะว่าตอนนั้น Overtime ก็ฟอร์มค่อนข้างดีครับแต่ว่าเราก็อยู่ที่2ประมาณรายการ2รายการแล้วแหละแบบว่าเราก็ยังมีแข่งอยู่ก็เลยรู้สึกว่าก็ทีมนี้ก็ยังไปได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่อยากแยกกับพี่ๆชุด Overtime ด้วยแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือในชุด Overtime อาจจะมีคนหนึ่งชื่อ Pinocchio เนาะเขาโดนสังกัด AA ซื้อตัวไปเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไป AA นะผมก็ในทีมมันก็ไม่ครบละผมก็งั้นผมขอไปชุดพี่ทีมละกันผมก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพี่ทีมครับก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันทีมชุดนั้นเป็นทีมที่ผมได้เป็นโค้ชอย่างเต็มตัวครับจริงๆผมไม่ได้จะเข้าไปเป็นโค้ชหรอกครับแต่คือด้วยตำแหน่งที่มันขาดซึ่งผมก็รู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วผมโอเคแล้วที่การจะเป็นโค้ชเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นงานใหม่ผมมีมุมมองในการเล่นเหมือนเดิมแค่แบบว่าผมไม่ได้ลงเล่นเองแค่นั้นเองซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นงานที่แปลกใหม่ดีเพราะว่าพุ่งตรงว่าในไทยก็คนไม่ได้ให้ความสำคัญกับโค้ชมากไม่ได้ยอมรับว่าแบบมันก็คงยอมรับแหละเพราะว่ามันก็มีคนที่เปิดทางไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์มันคงแบบว่า คือซิสเต็มในบ้านเรามันจะเป็นประมาณว่าเพลเยอร์ครับจะเป็นคนเลือกโค้ชมาเป็นโค้ชให้กับทีมแต่ต่างประเทศโค้ชจะเป็นคนเลือกเพลเยอร์มาเข้าทีมซิสเต็มมันจะส่วนทางกันซึ่งผมเข้าใจครับแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่ในทีมเก่าด้วยการเป็นโค้ชครับซึ่งก็เป็นการเปิดมุมมองของโค้ชเพราะผมก็เรียนรู้มาจากโค้ชเฮดโค้ชของทีมเก่าด้วยว่า เราควรจะทำอะไรควรจะมีอะไรแล้วก็ควรจะวางตัวแบบไหนอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จด้วยก็ขอบคุณทีมเก่าแล้วก็ขอบคุณโค้ชเอาจริงเรื่องการแก้แผนนี้สำคัญมากเพราะว่าในเกมผู้เล่น5คนมันมุมมองมันแคบเนาะเวลาเราอยู่ในสนามเราเห็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเราแต่ว่าเราไม่เห็นแบบทั้งหมดเหมือนคนนี้ก็เห็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าตัวเองอีกคนก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าตัวเองไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเพื่อนเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็จะมีโค้ชที่รับหน้าที่แบบว่าอยู่เหมือนข้างหลังเราอีกทีนึงมองว่า5คนแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เขาก็จะมีมุมมองที่แบบว่ากว้างกว่าเวลาโพสเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบผู้เล่นมันตันไปแล้วแบบคิดไม่ออกแล้วเหมือนเขาก็จะแบบชี้ทางมาให้ว่าเอ้ยมันมีแบบนี้นะให้เราแบบทำได้หรือว่าเอ้ยเราพลาดตรงนี้ไปนะเราต้องไปแก้ไขอะไรเงี้ยก็สำคัญมากครับแล้วก็การโพสพี่แบงค์หลายๆครั้งก็ทุกครั้งที่มันแทบจะ 100% เลยที่เราถ้าทุกคนติดตามเรามานะทุกครั้งที่โพสเราจะกลับมาได้วินเสมอครับคอมมอนเอ็กซิคิวบอกยากมากแล้วแบบเกมกันไม่ใช่กันยากหรือเปล่ามันเข้าหน้าเมนยากมันต้องเล่นดันอย่างเดียวพี่ต้องดันสู้อย่างเดียวไม่งั้นมันเสียเปรียบคิดอะไรไม่ออกเลยเราเป็นคนในเกมบางครั้งเราจะมองภาพไม่กว้างเท่าคนที่อยู่ด้านนอกอย่างพี่แบงค์เขาสามารถจ่ายข้อมูลที่แบบว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เราแบบว่าคิดได้กว้างขึ้นครับก็ช่วยแก้เกมได้ดีแบบว่าดีเลยครับแต่บางครั้งพอเราคิดไม่ออกก็มีพี่แบงค์คอยช่วยขึ้นมาว่ามึงทำอย่างนี้ดีประมาณนี้ได้นะมันทำอะไรตรงนี้อยู่เราสามารถแก้อะไรตรงนี้ครับมีคนถามมาส่วนตัวผมก็เยอะเหมือนกันว่าผมแบบพูดอะไรกับนักกีฬาบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ผมสร้างให้กับตัวเองครับแบบว่าในการเป็นโค้ชของผมนะครับผมจะมีความลับอยู่3ข้อซึ่งใน3ข้อเนี้ยมันจะเป็น3ข้อที่ผมคิดมาแล้วว่าสมมติว่าทีมผมทำข้อ1ได้แล้วทำข้อ2ได้แล้วผมรู้แล้วว่ามันขาดข้อไหนก็คือข้อที่3หรือที่ผมทำข้อที่3ได้แล้วแต่ขาดข้อ2กับข้อ1ผมก็จะคอยเตือนเขาทุกครั้งที่ผมพอดผมจะพูดได้ไม่เกินนาทีซึ่งผมจะถ้าบางทีมันไม่ได้ทำที่อะไรทั้ง3ข้อเนี้ยคือผมต้องแรปชิบหายเลยมึงลืมนี่มึงทำนี่นะอะไรเงี้ยคือมันไม่ตุ๋ยเลยเว้ยคือมันจะแบบเดิน5เดิน4เดิน5ตลอดแต่ว่าระวังมันเล่นข้างใต้อันเดอร์บีทีมมันจะป๊อปมาร์เก็ตระหว่างนั้นระวังบางครั้งผมจะไม่ได้พอครับเพราะว่าตอนที่ผมกำลังจะพอเงี้ยน้องจะบอกเอ้ยเดี๋ยววินนี้เราทำแบบนี้ดีกว่าผมว่าโอเคมันเข้าใจแล้วมันลืมอะไรผมก็โอเคงั้นเราไม่ต้องพอแล้วให้น้องมาไหลไปตามอารมณ์เพราะน้องรู้แล้วว่าน้องขาดอะไรไปหรือน้องต้องเติมอะไรเงี้ยบางครั้งที่ผมพอผมพูดตรงว่ามันเป็นเหมือนแท็กติกครับการเบรกอารมณ์ฝั่งข้ามด้วยบางทีน้องทำทุกอย่างถูกหมดแล้วครับทุกอย่างถูกหมดเลยไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเลยก็ตามแต่พูดตรงว่าฝั่งเขาก็เก่งเหมือนกันเป็นการพอดเบรกอารมณ์โอเคพอดนะพอไปก็ไม่ได้คุยแล้วเป็นไงบ้างวะสนุกปะอยากแข่งบ้างวะที่อยากเห็นแล้วหมันเขี้ยวอะอะไรเงี้ยก็คือเป็นการพูดคุยกับเพลเยอร์ให้เขาผ่อนคลายครับบางทีการให้ข้อมูลที่มากจนเกินไปสำหรับผมมันมองว่ามันทำให้เขาคิดเยอะครับคือถ้าผมพูดว่าเอ้ยมึงระวังอันนี้นะเขาก็จะระวังตรงนั้นเสมอครับผมจะให้ข้อมูลเป็นคนๆครับบางทีการพอดผมจะบอกว่าเอ้ยเจมซูชิบอยลองทำแบบนี้ดูสแกรี่ลองเล่นแบบนี้ดูแต่ละคนจะให้ข้อมูลไม่เหมือนกันบางทีผมก็จะให้ข้อมูลเป็นแบบภาพรวมทีมใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยคือมันต้องดูว่าน้องขาดตรงจุดไหนไปครับผมก็จะแบบว่าคอยเติมจุดตรงนั้นให้คอยเพิ่มหรือคอยลดตรงนั้นลงมาอะไรเงี้ยเฮ้ยปีมึงตัดบ่อยเกินไปว่ะมึงลดลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะเป็นข้อมูลที่รูปเกมมันแล้วแต่ละเกมไม่เหมือนกันครับคือผมก็จะมองเป็นภาพแบบกว้างๆให้น้องแบบว่าได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าควรจะทำแบบไหนประมาณนั้นครับดันฝั่งมาเค3คนแล้วก็ดันฝั่งที่2คนมึงระวังด้วยนะคือของที่มันปล่อยมาคือมันจะปล่อยมาแบบสตันปล่อยดูปล่อยแฟตคือแบบปล่อยมาหนักมากมันจะได้แบบนี้จะมีแผนพิเศษแผนหนึ่งส่วนมากจะทำวินแบบพวกแบบวินโบนัสลาววินฮาร์ฟบายอะไรแบบเนี้ยมันมันมี2รอบที่มันทำแต่ของมันปล่อยมันไม่เหมือนกันนะพี่เลยไม่อยากให้แบบไกด์ว่าแบบมันจะปล่อยอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยที่เหลือคือสไตล์เดินคอนแทคจบบอมวินจนรวม5ตลอดผมมองว่ามันสร้างด้วยกับเพลเยอร์ทุกคนนะครับมันคือส่วนประกอบผมเองก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนกันมันขาดใครคนใดคนหนึ่งไปมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับพวกเขาเองก็เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น ผลงานที่สร้างมากับทีมเก่าก็มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่สูงกว่าที่คาดไว้เยอะครับเยอะมากๆแล้วมันก็ต่อยอดให้เราเป็นทีมที่ดีในปัจจุบันด้วย ผมพูดตรงว่าปีก่อนเป็นปีที่เหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นปีที่ผมเหมือนสร้างพื้นฐานให้กับทีมครับแบบว่าสร้างทุกอย่างปูทุกอย่างให้กับคนที่ยังเด็กคนที่ไม่มีประสบการณ์คนที่ไม่เก่งหรืออะไรก็ตามในทีมเรานะครับคือมันมีหลายคนที่เหมือนจิ๊กซอว์ครับผมคิดว่ามันถ้าต่อจิ๊กซอว์ให้ลงตัวว่ามันดูสวยงามกว่าการที่แบบว่าเอาจิ๊กซอว์ที่สวยงามในหลายตัวมาวางด้วยกันแต่ว่าต่อกันไม่ได้อะไรแบบนี้ครับคือเริ่มจากที่เราได้ข่าวว่าทีมเก่าของน้องเขาคือเอ็กเทนคิได้ทำการหมดสัญญาแล้วเราก็เลยไปคุยกับน้องว่าเขามีความสนใจที่จะมาอยู่สังกัดกับเราในเวลาหมดสัญญาซึ่งคุยกันไปคุยกันมาคือสามารถบรรลุข้อตกลงได้ก็เลยเกิดเป็นเซอร์เซียวาโลแรนต์ขึ้นมาสิ่งที่ทำให้สนใจทีมนี้คือเรื่องของ performance เขาเป็นทีมเดียวที่สามารถเรียกว่าสามารถเอาชนะ NA ได้ในตอนนั้นซึ่งมันเป็นจุดที่เรารู้เลยว่าเขามีศักยภาพพอที่จะสามารถไปสู้กับทีมระดับโลกได้ทุกทีมไม่ว่าจะ NA หรือ EU เขามีความสามารถพอเราเลยถึงต้องการเขาน้องหมีก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าทีมเนาะก็เป็นคนที่ผมดึงเข้ามาว่าจะใช้คำว่าผมก็ได้เพราะว่าแบบว่าคนอื่นก็ไม่รู้จักเลยเนาะตอนที่แบบไปเอาน้องเข้ามาเพราะผมก็ไปเห็นน้องจากในกลุ่มเนาะกลุ่ม Valorant น้องโพสต์คลิปตัวเองเล่น ImLab ยิงสกอร์ประมาณ130,000ผมก็เลยเฮ้ยไอ้นี่มันก็ยิงแม่นดีก็เลยน้องเขาสตรีมด้วยก็เลยไปส่องสตรีมซึ่งตอนนั้นก็สตรีมใน Twitch มีคลิปเล่น Valorant ประมาณ 2-3 คลิปผมก็เลยไปนั่งดูเลยเป็นชั่วโมงเลยนั่งดูว่าเฮ้ยจังหวะน้องเดินยิงเป็นยังไงจังหวะเล่นในแรงค์ทำยังไงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันมีแววเอามาปั้นได้ก็เลยเสนอชื่อน้องเข้ามาเนาะอย่างน้องเซิร์ฟเนี่ยคือน้องพลเป็นคนดูมาก็เลยเสนอชื่อเซิร์ฟคนอื่นก็จะเสนอชื่อคนอื่นแต่หลักๆเลยที่เราเลือกเซิร์ฟเนี่ยเราเห็นจากคลิป YouTube เห็นจากนู่นเห็นจากนี่เห็นจากการที่เราลงแรงแล้วไปเจอเขาเล่นซึ่งคลิปที่เราเห็นแล้วเราชอบมากที่สุดคือคลิปที่เขายิง4 second แต่เป็นปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกเขาคือวันนั้นคือแม่น้องทีมไปดูดวงด้วยแล้วเขาก็ใช้ชื่อที่เราเสนอแต่ละคนมาหมอบอกเลยว่าชื่อคนนี้ต้องเข้าทีมเราธนชาติแต่พอเราตอบตกลงน้องหมีไปเท่านั้นแหละฮะพลก็ได้ไปลองเล่นกับน้องหมีผมก็ได้ไปลองเล่นกับน้องหมีมันก็ทำให้ผมกับน้องพลเกาหัวกันอยู่ว่าไอ้นี่เหรอวะทรงมันไม่มีเลยนะฮะนั่งเกาหัวกันอยู่หลายวันเลยครับแบบว่าคิดผิดปะวะพี่พลก็ถามพี่ก็ว่าตอนแรกน้องหมีตอนที่เราสเกาเข้าทีมก็คือในลีดเดอร์บอร์ดในเกมนะครับอยู่อันดับ9พอได้มาเล่นกับพวกเราเท่านั้นแหละฮะตกเป็นอันดับ200ทันทีตอนแรกพี่แบงค์ทักมาแต่ว่าผมไม่ได้ตอบเพราะว่าไม่ได้เห็นผมไม่เห็นของพี่แบงค์แต่ว่าพี่ทีมทักมาแล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่ชื่อทีมนะครับหรือว่าฮูน้องหมีสนใจมาแข่งไหมครับแล้วผมก็ตอบครับอันนี้ครับแล้วก็คุยกันเรื่อยๆตอนแรกไม่ได้คิดหรอกว่าจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตครับตอนแรกอยากเป็นเชฟอยากเปิดร้านอาหารอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับอยากตั้งใจเรียนแต่ว่าก็คนชอบเล่นเกมครับติดเกมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีโอกาสครับ
พี่แบงค์กับพี่ทีมมอบโอกาสให้ก็เลยลองดูครับลองมาแข่งตอนแรกก็คิดว่าจะชิวๆครับ แต่พอไปมาตอนแรกที่แบบซ้อมทำไมมันซ้อมเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบว่าตกใจอยู่ครับ น้องเป็นหน้าใหม่ครับแล้วน้องไม่ได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันมาถูกไหมแต่คือเขาเป็นคนทาเลนต์อยู่แล้วมีความสามารถในการเล่นสูงมากผมพูดตรงว่าถ้าทีมระดับสูงเราสามารถหยิบใครมาเล่นก็ได้เราสามารถให้ข้อเสนอใครก็ได้แต่ว่าเราก็เลือกจะให้ข้อเสนอน้องครับซึ่งเราก็พูดตรงว่าน้องทำได้ดีในระดับที่ดีครับแต่ว่ามันก็เท่ากันกับทุกคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องมีเหนือกว่าทุกคนก็คือผมรู้สึกว่าน้องมีการรับฟังครับแบบว่าผมด่าไปจริงๆตอนซ้อมจริงผมด่านะครับด่าทำไมทำแบบนี้ทำไมทำนั้นแต่คือไม่ใช่การด่าที่แบบว่าด่าเพื่อแบบให้น้องรู้สึกผิดครับมันคือการด่าแบบเฮ้ยถ้ามึงทำอย่างนี้มันจะเกิดแบบนี้นะมันเป็นการติเพื่อก่อครับทำไมถึงทำแบบนี้ผมจะถามไปก่อนถ้ามึงทำแบบนี้น้องจะบอกผมทำแบบนี้เพราะว่าแบบนี้เจอแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคถ้าเจอแบบนั้นนะลองทำแบบนี้ไหมลองแก้แบบนี้ไหมลองทำแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็จะโอเคพี่โอเคน้องก็จะเข้าใจน้องรับมุมมองพวกนี้ไปจากผมด้วยจากคนในทีมด้วยจากฟ็อกจากทีมจากอะไรเงี้ยคือเราพยายามเติมประสบการณ์ให้น้องครับน้องมาจากการแบบว่าเล่นแรงเล่นด้วยตัวคนเดียวไม่ได้มีความคิดว่าเฮ้ยมันมีการเล่นดูโอนะการเล่นแบบทริปเปิลยังไงเล่น5คนทำยังไงการขยับผู้เล่นทั้งแมป5คนพร้อมกันเนี่ยทำยังไงน้องแบบไม่มีภาพเลยก็ต้องสอนน้องให้น้องแบบเข้าใจว่ามุมมองการเล่นเป็นทีมเนี่ยมันต้องทำยังไงช่วงแรกก็ยากมากเพราะว่าน้องก็ใหม่มากแต่น้องก็เป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วครับแบบว่าไม่ฟังคอแบบแม้แต่ครั้งเดียวเลยเว้ยมึงไม่ฟังคอแม้แต่อันเดียวเลยเว้ยที่ฟ็อกสั่งมึงไม่ทำแม้แต่ครั้งเดียวเลยเว้ยก็บอกให้เล่นช็อตสูงหน่อยมึงเดินถือช็อตกูกดหมาไปเจอคนมึงก็โดดลงกลางแล้วเสร็จรอบพี่รอผมเดินมามึงก็เดินไปตายเสร็จบินถัดมาเขาให้ขึ้นช็อตมึงก็ยืนอยู่กลางให้ควันช็อตหมดแล้วก็โดนช็อตยิงตายแล้วมาเก็ตรับมาเก็ตวิ่งเลยมึงชิดเสร็จกูแฟดกูเดินเข้าไปตายก่อนมึงเทกูไม่ได้คือแบบมึงเป็นเจ็ตอ่ะกูเดินเข้าไปเปิดแทนคือแบบว่าหนักอยู่พวกเรา4คนนะครับเราเป็นเหมือนแบบว่ามีทุกตำแหน่งให้น้องครบอยู่แล้วครับเหลือแค่น้องต้องเล่น aggressive ที่สุดพอมาถึงตอนแรกง่ายครับเพราะว่าน้องหมีก็มีหน้าที่แค่หมีไป A หมีก็เข้าไป A เลยวิ่งเข้าไป A เลยแต่ทุกวันนี้เริ่มคิดเยอะฮะไป A พี่ผมอย่างงู้นพี่ผมอย่างนี้มันก็เลยแบบว่ามีจังหวะที่หลุดบ้างแล้วก็บอกให้ไป A มันก็ไป B บ้างบอกให้ไปซ้ายมันก็ไปขวาบ้างฮะช่วงหลังๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับไปกินชาบูกันใช่ไหมก็น้องนั่งแบบไม่พูดเลยแบบว่าหมีเอาหมูไหมหมีเอานี่ไหมเอานี่ไหมน้องแบบนั่งเงียบอย่างเดียวแบบพยักหน้าเอาอะไรให้ที่จานก็กินอะไรเงี้ย แต่พอแบบอยู่กันมาสักพักน้องก็ปรับตัวแล้วก็น้องอ่ะจะได้นิสัยของฟ็อกไปค่อนข้างเยอะก็นั่นแหละครับเงียบไม่พูดอะไรเลยว่าเขินๆในอายครับแบบว่าเพิ่งรู้จักพี่ๆครั้งแรกก็เล่นแบบว่าติ่มๆก็ตอนแรกก็ยังแบบแต่ว่ายังมีแบบว่าเก๊ๆกลางๆอยู่ครับแต่พอว่าเหมือนพอเราเริ่มละลายพฤติกรรมกันมันก็กลายเป็นผู้เล่นที่ดุดันครับเล่นดีใช่เหมือนพอด่ากันก็สนิทกันไวครับหรือไม่อาจจะเกลียดกันไปเลยแต่นี้ดีไปทางสนิทกันไวครับเงียบๆไปดีแล้วครับพูดเยอะเดินไปแล้วตอนนี้ถ้าฝากถึงมาได้ก็น้อยๆหน่อยตอนแรกเลยผมเจอน้องหมีน่ารักมากแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากคำว่าน่ารักไปนิดนึงนะครับออกจากคำว่าน่ารักไปหน่อยเลิกโยมแม่มีเรียกกับบ้านเมสันอยากให้น้องหมีย้อนกลับไปเป็นอย่างนั้นฮะเอาจริงๆนะฮะตอนนี้พูดไม่หยุดเลยฮะสนิทกันมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็สนิทกันแล้วครับก็น้องก็ได้เป็นตัวของตัวเองครับพูดเยอะครับแล้วก็พูดคุยกันแกล้งกันอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกติครับก็ถือว่าโอเคผมพุ่งตรงว่าน้องหมีเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจกับการซ้อมมากแล้วกันแต่ว่าเหมือนเป็นคนที่เรียนรู้ไม่เยอะแต่เก็บอะครับคือทุกสิ่งที่เรียนรู้ไปน้อยแต่ว่าเขาไม่ลืมอะไรประมาณนี้น้องจะขี้เกียจครับน้องไม่ค่อยแต่คือน้องตื่นมาซ้อมตื่นมาเล่นแต่ว่านอกเวลาคือไม่ทำเลยไม่หาข้อมูลไม่หาแผนไม่หาสกิลไม่หาอะไรเลยคือน้องต้องไปโดนในเกมครับถึงจะเข้าใจถึงจะเรียนรู้ว่าเอาเฮียโดนได้ด้วยเหรอทำไมอย่างนี้มันดีจังอะไรเงี้ยซึ่งก็ อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมต้องเติมให้เขาครับส่วนในชีวิตจริงผมพุ่งตรงว่าแย่ครับการใช้ชีวิตแย่แบบติดลบครับนอนตื่นสายน้ำไม่อาบไม่ทิ้งขยะมาน้ำไม่แช่จานไม่โอ้ยเยอะแยะไปหมดครับผมเลยรู้สึกว่ามัน จริงๆผมอยากให้
ให้ทีมผมเป็นทีมที่แบบว่าใช้ชีวิตที่ดีด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตร่วมคนอื่นอยู่ในแคมป์ใช่ไหมครับมันจะเห็นข้อเสียกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีวินัยในการแข่งเกมด้วยซึ่งผมมองว่าถ้าทำได้มันก็เหมือนทีมโปรเพลเยอร์ที่แบบว่าทุกคนใฝ่ฝันครับแต่ว่าเอาจริงคือชีวิตจริงคือแม่งยากขี้เหี้ยเพราะว่ามันโตแบบนั้นนะครับแล้วหมีเป็นเด็กที่แบบแบบสุดเลยแบบว่าครับแต่แรกๆก็เด็กดีแหละเข้ามาใหม่เด็กดีเลยโอ้โหนอนซ้อมเสร็จปุ๊บซ้อมเสร็จ2 ทุ่ม3-4 ทุ่มผมนอนนั้นนะครับไปนอนตื่นเช้ามาโอ้ยแต่8 โมงเช้าแม่งนั่ง ผมพร้อมแล้วพี่ไอสัตว์กูซ้อมบ่ายโมงพอดีเพชั่นนิสัยของแต่ละคนก็มาถึงพี่แบงค์ครับคนแรกเลยกวนตีนครับ แกงไม่หยุดแบบว่าแบบเอาผมแบบว่ายังไม่รู้จักกันเลยไม่สนิทเลยแบบว่าอยู่ดีมาโพสเฟซใส่ผมเอาแบบว่าแกล้งแบบสารพัดแกล้งแบบว่าวันแรกที่แบบเข้าแคมป์แรกปุ๊บเข้าไปเฮ้ยเขาเลือกที่นั่งให้แล้วนะให้ผมนั่งข้างถังขยะข้างตู้เย็นทั้งที่มันเลือกได้เขาแบบว่าไม่ได้เลือกเขาก็บอกเลือกให้แล้วอะไรเงี้ยก็จัดมาถึงก็จัดเลยครับพี่แบงค์นี่ผมใช้คำว่าเป็นพี่ที่น่ารักแล้วกันเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรชอบแกล้งผมตอนแรกอะผมมาโดนแกล้งบ่อยสุดเพราะว่าพี่แบงค์แต่พอมีหมีเข้ามาผมรู้สึกว่าโอเคผมโล่งแล้วพี่แบงค์ก็ไปแกล้งน้องหมีต่อจากพี่แบงค์นี่ผมจะรู้จักมานานสุดเพราะว่าอยู่โอเวอร์ไทม์ด้วยกันมาก่อนนะครับก็พี่แบงค์ก็เป็นคนที่มีอะไรผมก็จะพูดกับเขาตลอดอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคนที่รับฟังแล้วก็ผมพูดทุกอย่างได้เลยลืมพี่แบงค์นี่หนักเลยพี่แบงค์หนักสุดเลยโอ้บ้ากามเลยตัวนี้พี่ทีมก็กวนตีนครับกวนตีนอยู่ครับผมเก่งภาษาตอนเราไปอยู่ไอร์แลนด์ก็แบบว่าสบายครับมีอะไรก็ให้พี่ทีมช่วยเหลือได้ครับพูดอังกฤษพี่ทีมก็เป็นพี่ที่เก่งครับแบบว่าทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงเลยแบบว่าเรียนก็เก่งเกียรตินิยมอันดับ1แบบว่าภาษาอังกฤษก็เก่งแบบว่าแล้วก็เรื่องหัวธุรกิจแบบทุกอย่างอ่ะพี่เขาเก่งครับในเรื่องที่ถ้าไม่เอาเรื่องในเกมเลยก็เก่งทุกอย่างเลยก็เลยเป็นคนที่ผมปรึกษาทุกอย่างได้แบบทั้งเรื่องการเรียนเรื่องภาษาเรื่องธุรกิจแบบได้ทุกอย่างเลยแบบว่าพี่ทีมเก่งมากครับผมสามารถพึ่งพี่ทีมได้เลยผมว่าพี่ทีมเป็นคนที่แบบว่าแนะนำช่วยเหลือผมได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะแบบว่าเรื่องอะไรก็ตามคือแบบว่าผมสามารถขอความช่วยเหลือจากพี่คนนี้ได้ก็ทีมก็ปกติครับจริงใจนิสัยดีแต่แค่โง่ไปหน่อยคือเหมือนกับแบบว่าน้องจะโฟกัสแค่เป้าตรงหน้าครับแล้วก็จะเบาๆหน่อยพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินพูดอะไรก็แบบครับแต่ว่า ด้วยความเขาเป็นอย่างนี้ครับเวลาที่เขาเหลือคนสุดท้ายเขาเป็นคลัตช์คิงสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคลัตช์คิงเพราะว่าไอ้ด้วยความที่เขาเป็นอย่างนี้ครับมันทำให้เขารู้สึกว่าไอ้ตอนที่เขาเล่นคนครบเหลือคนพร้อมแบบ10 คนในเกมนั้นน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่ากูก็ทำหน้าที่ไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเหลือคนเดียวแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือ2เหลือ3เหลือ4เหลือ5อะไรเงี้ยมันทำให้เขาโฟกัสครับว่าเขาจะต้องทำอะไรเขาจะวางแผนไว้ในหัวแล้วว่าเขาสามารถชนะได้แต่เขาจะต้องทำยังไงแล้วเขาจะทำมันรวดเดียวเลยครับคือเหมือนกับแบบว่าระหว่างเกมอ่ะกูก็ทำหน้าที่แหละทำไปตามแบบแผนอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงคราวที่ต้องใช้กูอ่ะถึงคราวที่ถึงมือกูอ่ะเดี๋ยวกูจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นซึ่งทีมเป็นคนแบบนั้นครับนั่นก็คือส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งน้องทีมเนี่ยถ้าขาดน้องไว้เนี่ยบอกเลยว่าเสียงเฮฮาในบ้านก็อาจจะหายไปพอสมควรเพราะน้องเนี่ยเป็นตัวโจ๊กที่สุดในบ้านแล้วทั้งนู่นทั้งนี่แต่ทีมพี่พูดจริงๆนะถ้าเองยังกินอย่างเงี้ยต่อให้เองฟิตเนสมาก็ไม่น่าจะได้ผลเท่าไหร่มันเหมือนเป็นอาถรรพ์เลยว่าถ้าทีมขึ้นมาแบกคือมันจะหมายความว่าแย่แล้วคือเรา4 คนไม่เอาอะไรเลยประมาณนั้นครับแบบไม่เอาเหี้ยอะไรเลยเพราะว่าทีมมันจะเป็นได้เป็นตำแหน่งซัพพอร์ตดีกว่าเลยไม่ได้ยิงครับแต่พูดตรงคือมันกากกันเลยกากสุดล้อเล่นแค่เราเป็นทีมเป็นตำแหน่งกับซัพพอร์ตที่แบบว่ามันจะไม่ค่อยได้ยิงครับแต่ถ้าทีมได้ยิงอ่ะมันแปลกแล้วเพราะว่าอีก4 คนทำอะไรกันอยู่ประมาณนั้นครับอันต่อไปก็เป็นน้องเจมส์ซูชิบอยน้องเจมส์ก็เป็นน้องที่เชื่อใจผมแบบว่า 100% เลยแบบว่าผมพูดอะไรก็น้องก็จะเชื่อ 100% ไม่เคยแบบว่าขัดหรือว่าไม่เคยแย้งเลยแบบว่าเขาจะคิดว่าผมถูกเสมออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า
ก็เป็นน้องที่ผมเอ็นดูครับแล้วก็อยากให้น้องไปได้ไกลเหมือนกันก็พยายามปั้นน้องพยายามแบบสอนนู่นนี่นั่นพยายามแบบแนะนำมากกว่าครับผมแล้วก็หลายๆครั้งน้องก็ได้เปิดมุมมองแบบว่ามุมมองใหม่ๆที่ผมแบบไม่คิดว่ามันจะมีแบบมุมมองนั้นด้วยอะไรเงี้ยไอ้นี่เป็นคนที่เบาลงมาจากไอทีมครับเป็นแบบว่าครึ่งอ่ะคือมันก็ตั้งใจครึ่งหนึ่งอีกครึ่งนึงก็เบาๆแบบเอาอะไรนะพี่อะไรนะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็น้อยกว่าทีมนิดนึงแต่ว่าน้องเป็นคนที่ ผมก็รู้สึกว่าข้อดีของน้องเป็นคนที่เวลาเกมกดดันครับยิ่งเกมกดดันเท่าไหร่น้องยิ่งเก่งเท่านั้นคือบางคนเกมกดดันจะยิงไม่ได้เลยแต่ซูชิบอยเป็นคนที่ตอนซ้อมนี่แบบจะทุ่มถุยมากแต่ว่าเกมแข่งจริงคือแบบว่าไว้ใจได้ครับคือน้องเป็นคนที่รับแรงกดดันได้ดีแล้วก็แสดงมันออกมาได้ดีครับ ซึ่งไอทีมทำไม่ได้ไอฟอกทำไม่ได้จริงๆฟอกก็เป็นคนที่ดีนะครับแบบว่ารับแรงกดดันได้ดีเวลาแข่งเกมจริงฟอกจะยิงได้ค่อนข้างดีแบบเกมระดับสูงนะครับฟอกจะทำได้ดีแต่ว่าน้องเจมส์จะทำได้ดีกว่าแค่นั้นเองทุกคนจะมีข้อดีแตกต่างกันไปครับแล้วก็เพราะจะทำให้เจมส์เป็นเบอร์ 3แล้วกันพี่พลก็ไม่มีอะไรครับก็ตอนซ้อมก็ซ้อมครับตอนแข่งก็แข่งครับเป็นพี่ที่ดีครับคอยแบบว่าพาไปทำสีผมกินข้าวอะไรครับก็ทุกคนน่าจะรู้ว่าพลเป็นคนเล่นคอนโทรลเลอร์ได้เก่งมากแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของการซ้อมทีมครับพลจะเป็นคนที่ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่คือพลเป็นคนที่นั่งหาวิธีการเล่นด้วยตัวเองซึ่งคนแบบนี้หาได้ยากมากครับแบบว่ารู้ว่าตัวเองเล่นคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมครับทุกคนจะรู้ว่าด่านนี้ผมต้องเล่นไวเปอร์นะต้องเล่นโอเมนนะต้องเล่นแอสตานะอะไรเงี้ยพลจะมานั่งผมสมมติแบบนี้ดีไหมพี่หรือผมสมมติแบบนี้ดีผมจะมาแบบนี้ดีไหมเขาจะมาหาข้อมูลหรือดีเบตกับผมเสมอเพื่อแบบว่าผมรู้สึกว่ามันคนใช้เยอะสกิลนี้คนใช้บ่อยตรงนี้คนใช้เยอะแล้วอะไรเงี้ยผมอยากให้มันแอดวานซ์หน่อยให้มันไม่เหมือนใครให้มันแบบว่าคนจะเป็นคนคิดเพื่อทีมตัวเองเสมอครับแบบว่าคิดว่าแบบเพื่อนกูมีอันนี้มาเสนอว่ะกูมีอันนี้มาเสนอว่ะมึงว่าไงวะกูคุยพี่แบงค์แล้วผมว่ากูว่ามันโอเคอะไรเงี้ยซึ่งก็จะทำให้ทีมมีอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมีอันติไวเปอร์มีม่านไวเปอร์มีไบโอเมนหรือวันเวย์สโมกอะไรก็ตามที่สแกรี่เป็นคนหามาซึ่งเขาเป็นคนหาเองหมดเลยซึ่งผมมองว่าถ้าไอ้5-4-3มันขี้เกียจควรมีอย่างเงี้ยไว้สักคนหนึ่งซึ่งมันขยันครับแล้วก็ใช่ครับมันเพอร์ฟอร์แมนซ์มันดีครับประมาณนั้นแต่คือก็เป็นคนที่ไว้ใจได้คนหนึ่งครับแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องความกดดันที่เป็นข้อเสียของเขาแล้วก็ซูชิบอยมาดีกว่าอะไรแบบนี้ครับคือมันเป็นประมาณนั้นมันเป็นส่วนประกอบที่เราไม่ได้ลงตัวกันแต่ว่าเราทดแทนกันได้ครับน้องพลเนี่ยเป็นคนที่ขยันมีรูทีนในการตื่นเช้าซ้อมเช้าขยันมากเลยหานู่นหานี่ทำเป็นคนที่ชีวิตต้องแบบตามรูทีนทุกอย่างตื่นตอนนี้ต้องไปเดินตอนนี้ต้องไปวิ่งตอนนี้ต้องมาเล่นเกมตอนนี้ต้องมาซ้อมเขามีสไตล์การใช้ชีวิตที่แบบทุกวันวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นลูปยกเว้นวันหยุดครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับก็ดีครับตื่นเช้าสุดเลยยังไม่มีใครตื่นเลยตอนนี้ ตื่นเช้าสุดเลยนอนไป6 ชั่วโมงเองไม่รู้ทำไมเพราะว่าร่างกายมันตื่นเองเราคิดว่าวันนี้หนักไหมสำหรับเราก็มันก็เหมือนทุกทีครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีแข่งก็ทำให้เต็มที่ครับคิดว่าจุดเด่นของทีมเราแล้วก็จุดเด่นของอีกทีมหนึ่งแตกต่างกันยังไงบ้างครับของอีกทีมไม่รู้ดิแต่ว่าถ้าทีมเราก็คงเป็นเรื่องของทีมเวิร์กมั้งครับทีมเวิร์กเราน่าจะดีที่สุดละส่วนพลก็อันนี้ก็ฉลาดครับแต่ว่าแต่มีมุมเด๋อๆบ้างครับผมคิดว่าเราดีนิสัยยังไงดีครับดีไม่เจ้าชู้น่ารักพูดเพราะเป็นกันเองไม่ท็อกซิกแบบพูดจาเพราะให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมเพื่อเล่นพลาดผมก็ปลอบครับที่พูดมาไม่มีแล้วกันดูทรงพี่ฟ็อกชอบแกล้งครับพี่ฟ็อกชอบแกล้งครับแบบว่าแกล้งแบบว่าสมมติคุยกันอยู่ปุ๊บแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าไม่คุยครับเป็นวิธีแกล้งของทีมนี้ครับก็แบบว่าอะไรเงี้ยแบบว่าเขาสมมติคุยกันอยู่ใช่แล้วผมพูดปุ๊บอะไรแบบว่าไม่ให้คุยด้วยอะไรเงี้ยจริงจังมีความอารมณ์ร้อนฟอกจะมีความแบบนี้2อย่างในเวลาทำงานนะฮะแต่ถ้านอกงานก็คือเป็นคนปกติครับสนุกเฮฮาตลกอะไรเงี้ยครับก็เป็นคนชิลๆอะไรก็ได้
ถ้าเป็นออกแนวเพื่อนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเมื่อไหร่ก็จะค่อนข้างเคร่งเครียดแล้วก็ดุประมาณนั้นครับเหมือนขั้วตรงข้ามผมเลยแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ถ้าเอาเรื่องในเกมหรือว่าเรื่องชีวิตจริงผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างแพสซีฟอะแบบว่าใจเย็นแล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบกระแทกกระทันอะไรเงี้ยแบบทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงส่วนฟ็อกจะเป็นขั้วตรงข้ามฟ็อกจะค่อนข้าง aggressive ครับแบบว่าค่อนข้างดุดันแบบว่าแบบทำเลยเอาเลยหรือว่าอะไรลุยเลยอะไรแบบเนี้ยผมก็จะได้เห็นแบบมุมมองของแบบแบบว่ามันบางทีแบบเราอาจจะใจเย็นเกินไปหรือเปล่าแบบเราก็ลอง aggressive แบบฟ็อกบ้างก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้ไปปรับใช้ในเกมด้วยแบบบางจังหวะเราอาจจะแบบใจเย็นเกินไปว่ะจริงๆเราแบบเดินไปยิงมันเลยก็ได้อะไรเงี้ยแบบก็เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ข้อตรงข้ามผมเลยครับก็ดีครับเป็นพี่ที่ตลกดีผมชอบ ไม่มีอะไรพูดมากก็เหมือนตามที่คนดูเห็นก็ทุกคนคิดว่าเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่สิ่งหนึ่งที่ฟ็อกคนอื่นจะไม่รู้คือเขาอาจจะดูเหมือนทำตัวแบบหัวร้อนหรือทำตัวแบบดูไม่น่าเป็น IGL ได้แต่จริงแล้วน้องมีความเป็นวุฒิความเป็นผู้นำสูงมากเวลาที่ทีมกำลังไปไม่ถูกไปไม่ได้น้องฟ็อกเนี่ยจะเป็นคนที่พูดแล้วให้กำลังใจทีมบัฟเสมอฟ็อกจะเป็นคนที่ฉีกจากพวกเราทุกคนเลยครับแบบว่าด้วยนิสัยด้วยความคิดทุกอย่างคือฟ็อกจะเป็นคนที่ไม่เหมือนทุกคนในทีมเลยแต่เราให้ฟ็อกไป IGL ครับการที่เขามีความคิดที่แตกต่างจากพวกเราทุกคนเลยมันคือการที่เขาสามารถฉีกมุมมองของพวกเราทุกคนได้มันทำให้การสั่งแผนการเห็นรูปเกมหรือก็ตามมันเป็นไปในทางที่ฟ็อกเข้าใจซึ่งจริงๆพวกเราทุกคน4คนอาจจะเข้าใจเหมือนกันแต่ไม่เหมือนฟ็อกรู้สึกว่าการตัดสินใจเดียวที่แบบมันจะรวมมาได้ก็คือฟ็อกเป็นคนสั่งควบคุมคนทั้ง4คนซึ่งจริงๆไม่ใช่แค่ในเกมหรอกครับชีวิตจริงก็ไอ้ฟ็อกก็ฉีกเหมือนกันก็งงๆเหมือนกันแต่ก็ ครับก็สำหรับในรูปนิสัยส่วนตัวในเกมผมมองว่าฟ็อกเป็นคนที่ไม่ใช่คนสุดท้ายที่จะเหลือรอดครับเพราะว่าฟ็อกเป็นคนที่คอยเชื่อมตำแหน่งให้กับเพื่อนมากกว่าเป็นคนคอยสั่งการแล้วกันใน IGL ใช่ไหมล่ะก็เป็นคนคอยสั่งการคอยแบบว่าดูภาพรวมของเกมดูอะไรเงี้ยฟ็อกจะเป็นตำแหน่งแบบนั้นที่ผมรู้สึกว่าเหมาะนะครับอันนี้ก็เป็นนิสัยของเขาในเกมนะในการสั่งแผนผมว่าเป็นคนที่ฉลาดครับแบบว่าเหมือนพยายามจะคิดให้เกินเข้าไปอีกขั้นหนึ่งตลอดอย่างนั้นนะครับพอมาเป็นช่วงหลังผมก็แบบว่าไว้ใจฟ็อกอยู่แล้วครับแบบว่าไม่ว่ามันจะบอกให้ทำอะไรคือมันคิดมาดีหมดแล้วครับก็เราก็แค่ฟังแล้วก็ทำตามถ้าผมมีไอเดียอะไรเสนอผมก็จะเสนอตามปกติที่เคยทำมาตลอดอะไรประมาณนี้ก็เหมือนมีเรื่องให้ถกเถียงกันตลอดนะครับแบบว่าฟ็อกอยากได้อย่างงู้นบางทีเราก็คิดว่าแบบนี้มันไม่ดีกว่าหรออย่างงู้นอย่างนี้มันก็อย่างน้อยมันก็มีได้เหมือนแบบว่าได้ดีเบตกันครับว่าอันไหนเป็นทางออกที่ดีไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการอะไรเลยทุกคนก็จะตามน้ำกันหมดก็มันก็ดีอย่างหนึ่งครับแต่มันก็ยากอย่างหนึ่งตรงที่บางทีเราก็ต้องมานั่งดีเบตกับทุกเรื่อง ประมาณนั้นครับของเนี่ยจริงกูไม่เคยแบบว่าเซ็งพวกมึงเลยอยู่แค่เซ็งแค่ว่าพวกมึงไม่กล้าเล่นแค่นั้นนะถ้ามึงกล้าเล่น2 ราวที่ฮาร์ดเบรกตอนบ่ายกันราวนึงที่ทีมไม่แฟร์โดนเข้ามาฆ่าหมดแต่ฮาร์ดเบรกรอบ2คือว่าบางทีก็มีหลุดหัวร้อนบ้างแต่ว่าขาดสติบ้างก็ไม่เป็นไรครับทีมเราก็มันก็ช่วยกันแบบเตือนสติกันอยู่ละมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นถามว่าฟ็อกสั่งแผนดีไหมผมว่าก็เป็น IGL ที่เก่งคนหนึ่งในประเทศเราเลยเพราะว่าถ้าจะสู้กับฟ็อกก็น่าจะยากอยู่ครับเรื่องสั่งแผนเราเล่นเพื่อพวกเราทุกคนของทุกคนแหละแล้วพวกเราฟ็อกมากันก็มึงเป็นคนที่กูไว้ใจแบบว่ามึงเป็น IGL ที่ดีมากเลยแบบว่ากูไม่เคยมี IGL ที่กูรู้สึกว่ากูซัพพอร์ตแบบว่าคอมฟอร์ตที่จะรับฟังแบบขนาดนี้มาก่อนแล้วกูรู้ว่ามึงเป็นคนที่ฉลาดมากเว้ยแบบว่ามึงสามารถแก้เกมได้แต่มึงติดอย่างเดียวคือมึงเวลามึงหัวร้อนมึงเหมือนจะแบบปิดกำแพงตัวเองแบบว่าคิดไม่ออกแบบพอความร้อนมันมาปุ๊บมึงคิดไม่ออกว่าทำอะไรกลายเป็นเหมือนมึงมองแค่มันได้แบบความกว้างในการอ่านออกมามันแคบลงเพราะความร้อนมันเข้ามาปิดเลยทำให้แบบบางทีพอมึงปุ๊บทุกคนก็เริ่มแหละแล้วแบบหลุดอารมณ์ใส่คนอื่นเงี้ยมันกลายแล้วทุกคนก็แบบมันไม่กล้าแสดงความคิดเห็นไปด้วยอะไรเงี้ยก็แบบถ้ามึงแก้ตรงนี้ได้กูว่ามันก็สุดยอดแล้วเว้ยแบบว่าเรามาขนาดนี้ก็เพราะส่วนหนึ่งก็คือมาจากแผนที่มึงคิดด้วยแล้วแบบมาจากการทำการบ้านของมึงคือมึงเป็นคนที่ทำการบ้านหนักแบบว่ากูไว้ใจว่ามึงทำการบ้านมาดีแบบว่ามึงคิดมาดีละเราแค่ทำให้เต็มที่เพราะว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าฟ็อกมันคิดดีแล้วเราก็แค่ต้องทำให้เต็มที่ในหน้าที่ของเรา
ฝากที่อย่างเดียวก็แค่แต่เล่นก็อย่าหัวร้อนหรือว่าแบบพยายามแบบใจเย็นๆแบบยิ่งเกมเราตามเนี่ยเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทีมเราอ่ะไม่ว่าจะโดนนำเท่าไหร่อ่ะเรากลับมาได้เสมอแค่แบบอย่าหลุดอ่ะแบบอย่าหลุดเราชนะได้เสมอ10-2แล้วก็คัมแบ็ก11-1ในซ้อมในแมตช์ในทีมอะไรที่เราตึงๆกับทีมเก่งๆ11-1แล้วก็กลับมาได้เว้ยแค่เราแบบว่าอย่าหลุดอ่ะเรารู้ว่าเรากลับมาได้ตอนพี่ฟอกเป็น IGL ผมรู้สึกว่าพี่ฟอกให้อิสระกับเราว่าเราแนะนำได้เราแบบว่าเราขอทำตรงนี้ได้พี่ฟอกพูดไปตลอดนะครับว่าพี่ฟอกชอบแบบว่าคนที่กล้าทำมากกว่ากล้าคิดกล้าทำไม่ใช่แบบว่าเล่นเพราะความกลัวนี่ครับผมก็เลยแบบว่าชอบตรงนี้เพราะอะไรถึงมาเป็น IGL ของทีมย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ดีกว่าที่เหมือนว่าความคิดคนในทีมอาจจะไม่ตรงกันครับเลยแบบว่าเกิดการพูดคุยกันแล้วแบบว่ามันก็หาข้อลงตัวไม่ได้ข้อสรุปลงตัวไม่ได้ว่าจะยังไงผมก็เลยเสนอตัวเองมาเป็น IGL ครับอะไรคือสิ่งที่ IGL ต้องทำตอนเล่นอะไรก็คงทำยังไงได้ให้เพื่อนร่วมทีมเล่นแล้วสบายที่สุดครับแต่ว่าอยู่ในคอมฟอร์ตตัวเองแล้วสามารถรีดแบบว่าพลังของเพื่อนร่วมทีมออกมาได้ครับอาจจะฟังดูการ์ตูนมันอาจจะประมาณนั้นแหละครับเพราะแบบประมาณว่ามึงทำเฮี้ยอะไรวะไอทีมไอเจมึงไหวใบอะไรนะครับแต่ไอหมีมึงเล่นโอ้โหควายประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับสื่อสารกันประมาณนี้เหมือนกูทำทุกอย่างเองใช่ปะแต่เวลาเจอมันตึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแต่ว่าเจอตึงๆอะไรมันต้องเป็นแบบเหมือนกูต้องทำทุกอย่างตัวเองตลอดเลยมันแบบว่ามันสั่งยากมึงไม่ได้กล้าเรามึงเก่งกับวันนี้กับจริงไงที่แต่แค่มึงไม่กล้าเล่นรู้มึงแค่กลัวมันเลยครับอันที่มันควรจะกลัวมึงด้วยซ้ำมึงด้วยเฮียแค่เจสันเมื่อเช้าเห็นนะว่าคุยยับเลยเจอเจสันว่าพี่โอ้โหกูสัมผัสได้ถึงความกลัวมึงเลยมึงกลัวอะไรวะผมพี่มึง4 คนเก่งกับมันอีกกูตบเป็นพี่จะรู้เว้ยเจสันเราจะไม่เจอพี่เลยวะนะมึงเล่นที่มึงเล่นน่ะวิ่งไปไล่ยิงมันน่ะเดี๋ยวพ่อช่วยเริ่มจากทัวร์แรกรายการ FPS Thailand ใช่ไหมครับก็ตอนนั้นเราเพิ่งได้ย้ายเข้าบูตแคมป์ครับแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยแต่คือผมรู้สึกว่าไอ้เวลาค่อนข้างน้อยเนี่ยมันทำให้ทีมผมทำผลงานได้ดีครับผมไม่ได้บอกว่าแบบว่าการที่คุณมีเวลาเยอะแล้วคุณซ้อมเยอะมันจะดีนะครับผมบอกว่าทีมเรามีเวลาน้อยมันทำให้ผมกับทีมตั้งใจที่จะหาข้อมูลเฉพาะผมเพราะทั้งทีมเราจะรู้ว่ามีแมปเยอะมากมีด่านเยอะมากแล้วก็ไหนจะคอมฮีโร่อีกแมปอีกอะไรเงี้ยเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆตอนนั้นเราไปอยู่บ้านแคมป์ครั้งแรกแคมป์แบบว่าโอ้ยดีแคมป์นี่แบบว่าดีเลยอาจจะมีห้องนอนกับกำแพงที่ไม่เก็บเสียงไว้บ้างกำแพงเรียกไม่เก็บเลยดีกว่ากลิ่นก็ไม่เก็บโอ้แต่ก็ผมอยู่ได้ผมไม่ค่อยเรื่องมากหรอกครับก็เลยอยู่กันได้แต่มันมีแค่เดี๋ยวที่ทำให้ผมอยู่ไม่ได้คือทำให้ข้างบ้านลำบากครับใช่แล้วเหมือนเราเสียงเราไปรบกวนเขาด้วยนะเขาแบบว่าอยู่มานานแล้วเราเพิ่งมาเราไปรบกวนเขาเลยตัดสินใจย้ายออกมาดีกว่าเราปกติเลิก2 ทุ่มใช่ไหมก็จะมีแบบ3-4 ทุ่มก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบนั้นแบบนี้การเข้าแคมป์เรามันคือการเข้าแคมป์จริงๆครับคือการที่แบบว่าในแคมป์จะไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องเกมเราจะคุยกันแค่แต่เรื่องเกมนี้เท่านั้นไม่มีการแบบไปเที่ยวไหนไปกินอะไรไม่มี คุยแต่เรื่องเกมจนด่านนี้ต้องจบวันนี้ด่านนี้ต้องจบวันนี้อะไรแบบนั้นเลยครับคอมฮีโร่ต้องจบคอมนี้คือทุกคนจะมีไอเดียแบบ108,900แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาดีเบตกันผมไม่ใช่คนที่แบบว่าเอ้ยกูอันนี้แม่งแย่ว่ะไม่เอาอะไรเงี้ยรายการพีไทยแลนด์นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มปีมาเราได้แข่งเป็นรายการแรกก็เหมือนเราวางโครงสร้างไว้ก่อนว่าโอเคเราจะเล่นแบบนี้นะเล่นแบบนั้นนะอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงลองแผนครับลองผิดลองถูกว่าน้องเป็นยังไงแบบลองให้หมีทำแบบนี้อะไรเงี้ยเวิร์กไม่เวิร์กแต่ก็เราก็ยังใช้ประสบการณ์ที่สะสมมาหรือว่าความรู้ที่มีคว้าแชมป์มาได้ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะได้แชมป์ด้วยรายการนั้นก็เราก็เล่นตามฟอร์มที่เรามีแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเรา4 คนแบบว่าเล่นด้วยกันมานานมันทำให้แบบว่าเราสามารถชนะรายการนั้นได้โดยไม่ยากเกินไปก็ผมจำได้วันที่เข้าแคมป์วันแรกคือเราต้องแข่งรอบชิงเลยใช่ไหมใช่รอบชิงเลยแล้ววันนั้นเจออะไรนะชาร์เปอร์ที่เราต้องเจอชาร์เปอร์ตอนนั้นก็มีอุปสรรคครับ เจ็บตูดครับ ตอนนั้นเป็นรีเซ็ตครับ แล้วผมก็ต้องนั่ง
เดี๋ยวว่ามันแบบชีวิตยุ่งยากมากเลยครับ ให้น้องหมีเล่นครั้งแรกแบบว่าลงไปวอร์มนะนี่สนามจริงแล้วนะจะเล่นได้เหมือนในซ้อมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับก็เราไม่ได้ expect อะไรมากครับไม่ได้คิดว่าจะชนะด้วยก็แค่เล่นไปครับเพื่อประสบการณ์เพื่อที่พอการแข่งขันถัดไปเริ่มขึ้นก็คือจะเป็นVCT สเตจ1เหมือนแค่เราเตรียมตัวเพื่อไปรายการนั้นมากกว่าแต่พอได้แชมป์มาก็ดีใจครับที่เปิดมารายการแรกก็คือได้แชมป์เลยแล้วก็น้องหมีก็ได้แชมป์แรกครับผมทีไทยแลนด์นั้นก็มีทีมหนึ่งที่ฟอร์มร้อนแรงครับแล้วเราก็แบบว่าทีมเราก็ฟอร์มก็รุ่มๆดอนๆมาตลอดแล้วอะไรเงี้ยครับก็เราก็ดีใจที่เราไม่ใช่ตัวเต็งว่าเราก็ไม่ค่อยกดดันมากครับเพราะว่าไม่มีทีมไหนกลัวเราเลยใช่ครับมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเล่นกันสบายใจครับไม่กดดันความรู้สึกแรกผมกังวลใจมากเลยว่าตอนนั้นทีมเราอาจจะแบบว่าอาจจะไปไกลสุดไม่ใช่แชมป์ประเทศตอนนั้นคิดว่าท็อป3เพราะว่าผมเห็นตอนนั้นฟูลเซนไลน์อัพเขาแบบว่าผู้เล่นเขาน่ากลัวมากทุกคน5คนเลยตอนนั้นรู้สึกว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์5คนนั้นอ่ะกำลังไปได้สวยเลยผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองน่าจะต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ไม่งั้นแบบสู้ทีมนี้ไม่ได้จริงๆที่ผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้ความมั่นใจจากรายการก่อนหน้ามาแล้วซึ่งทำให้รายการนี้เรารู้สึกว่าโอเคเราในไทยเราน่าจะยืนพื้นและเราน่าจะพอสู้ได้ทุกทีมแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องต่อยอดจากตรงนั้นมาแข่งรายการนี้ซึ่งความมั่นใจในของน้องทีมเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับซึ่งความมั่นใจนั้นผมพูดตรงว่ามันสร้างได้ครับมันสร้างได้เรื่อยๆด้วยซ้ำไม่ว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งโค้ชหรือว่าเพลเยอร์ก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการสร้างความมั่นใจให้น้องจากเรื่องภายนอกครับแบบว่าเรื่องเฮ้ยมึงจีบสาวเหรอเป็นไงบ้างดีว่ะก็ดีแล้วทำแบบนั้นแบบนี้พี่ว่าโอเคนะเขาน่าจะรู้สึกโอเคอะไรเงี้ยโอเคจริงเหรอพี่มันคือความมั่นใจจากภายนอกครับแต่ว่ามันกลับทำให้น้องมั่นใจกับการเล่นในเกมด้วยซึ่งรายการ VCT เป็นรายการที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับทุกทีมเรามั่นใจจากในเกมแล้วมั่นใจจากชีวิตแล้วเราก็ไปมั่นใจในเกมด้วยซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับมาเล่นตามจำนวนเงินที่มันซื้อปืนได้วินโบนัสล่าวินอะไรอย่างที่บอกมันก็เล่นดันสูงดันมันจนมากๆมันก็จะซื้อช็อตตี้มานั่งห้องน้ำเหลี่ยมที่เราบุกไปอยู่ทางซ้ายมือใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นตอนนั้นยังแบบว่าผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นครับยังแบบว่าเล่นน้ำลายอยู่เล็กน้อยก็เลยทำให้อาจจะยากนิดนึงในการเอาแชมป์แรกมาครับแต่ก็ได้มาแล้วมันเป็นรายการที่จะพาเราไประดับโลกครับมันสำคัญที่สุดสำหรับพวกผมก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วที่พวกเราแข่งกับต่างชาติหรือไอดอลพวกเราเองเนี่ยแหละครับที่เราดูเขาใน YouTube อะไรพวกนี้ครับรายการแข่ง VCT คือเป็นรายการที่จะทำให้เราได้ไปถึงตรงนั้นได้ไปแข่งกับพวกเขาก็เป็นรายการที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราครับพวกเราก็เลยพอมาถึงอันแรกเลยพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับอยากชนะทุกรอบอะครับก็เราก็ใส่เต็มครับผมแบบว่าใส่เต็มทุกอย่างที่เรามีวิน10อะมึงจะเห็นว่าโซว่ามันพยายามแบบนะตอน9ชั่วโมง18นาทีอะวิน10 ต้นราวเลยอะมันจะหาข่าวดีสูงด้วยการใช้นกเว้ยถ้านกไม่ร้องไม่เจอข่าวปุ๊บอะมันจะโยกตัวนึงอะมาเล่นแพ็ค 3A อะคือถ้ามึงแบบเห็นข่าวเฮ้ยไอ้แค่แม่งนกไม่โดนกูไอ้ที่เราเคยซ้อมแล้วเจอบ่อยเฮ้ยแม่งนกไม่เจอข่าวอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่พูดตรงนะครับแบบผมรู้สึกว่าผมอยากให้ทีมแพ้บ้างจริงๆครับแบบว่ารายการไหนก็ได้สักรายการนึงซึ่งก็ขอไม่ใช่รายการใหญ่แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่า VCT มันเป็นรายการที่มันก็เป็นส่วนผสมที่ทำให้เราได้ไปเวิลด์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็แพ้ไม่ได้ไม่มีการซ้อมไหนที่ดีเท่ากับการได้แข่งจริงๆมันก็คือการซ้อมอย่างหนึ่งสำหรับทีมผมนะผมเลยให้ข้อมูลน้อยให้อินโฟน้อยให้อะไรหลายๆอย่างน้อยมีเวลาน้อยด้วยกดดันเรื่องเวลาเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น VCT ทุกรายการครับมันเลยยากสำหรับพวกเขาเสมอตั้งแต่ VCT Thailand รายการนี้ก็เหมือนกันแต่ก็น้องๆก็ผ่านอุปสรรคที่เจอได้ครับทุกทีมเราก็ยังทำได้ดีในรายการ VCT ครับ
and more. This could be absolutely brutal. Flaring. ลาล่ากดพันหนึ่งกดอีก Derion on the ace. What a dodge! ผมรู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ยากที่สุดแล้วยากที่สุดแล้ว เพราะว่ามันมีข้อแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับด้วยสไตล์การเล่น ด้วยไหนจะปิงเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับ latency ครับการส่งข้อมูลเรื่องปิงเรื่องสไตล์การเล่นเรื่องความมั่นใจด้วย เพราะว่าการเจอต่างประเทศเป็นอะไรที่ผมพูดตรงนะครับอันนี้ในมุมผมนะครับผมรู้สึกว่าในบ้านเราเนี่ยครับเก่งมากๆแล้วครับเราต่างประเทศบางทีมก็ไม่ได้เก่งเท่าในประเทศด้วยซ้ำไปคือผมไม่ได้กังวลว่า APEC มันจะยากแต่คือมันจะยากก็ต่อเมื่อมันมีข้อแตกต่างคือตรงเรื่องlatency เรื่องปิงเรื่องเขาผสมผู้เล่นมาความการอ่านเกมกับวิธีการเล่นเขามันจะแตกต่างจากไทยแค่นั้นเองครับแต่ว่าผมมองว่าไทยน่าจะมีฝีมือที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าทุกทีมที่อยู่ในโซน APEC เท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นรายการที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับทีมเราครับคือผมไม่ได้มองว่าเราแพ้ไม่ได้นะครับคือผมก็ยังคิดเหมือนหลายๆคนที่บอกว่าการเป็นแชมป์มันไม่ได้ยากครับแต่ว่าการรักษาแชมป์มันค่อนข้างยากผมก็บอกน้องเสมอว่าเราจะชนะไปเรื่อยจนกว่าเราจะแพ้เพราะฉะนั้นเราทุกคนเวลาแพ้เราจะไม่มาแบบว่าเฮ้ยทำไมมึงเป็นแบบนั้นแบบนี้รายการมันใหญ่มากทำไมไม่ตั้งใจทำไมไม่คือข้อนี้เป็นข้อที่ทีมเราไม่มีครับมันเป็นเหมือนทุกคนตั้งใจที่จะแข่งรายการเนี่ยครับทุกคนจะเตรียมตัวพร้อมแล้วก็จะไม่มีปัญหาเลยไม่มีใครแบบว่าผมติดนั่นติดนี่ผมไม่ได้ตั้งใจทำนั่นทำนี่อะไรก็ตามอย่างเงี้ยไม่มีเลยเพราะทุกคนรู้มันสำคัญครับรู้สึกกังวลที่สุดเลยเพราะว่าทีมที่เข้ามานั้นแบบเก่งมากไม่ว่าจะโอนิกบีดอีสปอร์ตเปเปอร์เล็กแล้วก็บูมอีสปอร์ตคือแบบว่าเป็นทีมเต็งที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้ไปหมดเลยแล้วแบบผมก็มีฟูลเซนอีกทีมหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่าทีมเราเนี่ยแหละว่าอาจจะด้อยกว่าพวกทีมพวกนี้หมดเลยรู้สึกว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์ตอนนั้นแบบต่ำมากจนแบบว่าทุกคนก็ให้กำลังใจกันเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าเราทำให้เต็มที่มันก็เต็มที่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นก็แล้วมันก็ได้ที่2ครับจนทำให้เราได้ไปแข่งมาสเตอร์ก็รู้สึกดีใจมันเป็นก้าวใหญ่ครับที่พวกเราต้องกระโดดข้ามเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของหมีครับที่ได้มาเล่นรายการระดับนี้แล้วก็สำคัญขนาดนี้ครับมันยากครับที่น้องหมีมาเล่นครั้งแรกแล้วไม่เคยเจอทีมระดับนี้เลยไม่เคยเจอทีมแบบนี้เลยสไตล์การเล่นแตกต่างกันไปหมดเพราะว่าแต่ละคนที่เราเจอครับมาจากคนละชาติกันหมดเลยเช่นเราต้องเจออินโดเราต้องเจอฟิลิปปินส์เราต้องเจอมาเลสิงคโปร์แล้วทุกคนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันหมดและน้องหมีต้องรับมือกับทุกๆอันตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็กลัวนะครับว่าพวกเราจะทำได้หรือเปล่าในตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราต้องทำได้ครับเราแค่ต้องหาประสบการณ์ให้น้องหมีให้ได้มากที่สุดเจอทีมแรกโอนิกแบบแรกเราก็แพ้เขาแบบ2ก็โดนเขานำ12แล้วก็คัมแบ็กกลับมาได้เราเลยขึ้นไปเราก็เลยได้เล่นต่อเสร็จไปเจอทีมบีทแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ไฟดับซึ่งแม่บ้านเขามาบอกว่าไอเหตุการณ์ไฟดับเนี่ยเขาอยู่บ้านมาเป็นปีแล้วไม่เคยดับมาดับตรงพวกมึงเนี่ยแหละไม่รู้ต้องแก้ไขไงแต่เราก็แก้ไขแบบว่าเฉพาะหน้าไปก่อนคือเราจะไปแข่งที่ร้านเกมครับแต่ก็เคลื่อนย้ายอุปกรณ์แล้วไม่ทันเขาปรับแผลไปก่อนก็เสียใจครับเพราะว่าเราแพ้โดยที่เรายังไม่ได้แข่งกับเขาเลยด้วยซ้ำมันเป็นการแพ้ที่เสียใจสุดแล้วล่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้ลองทำอะไรเลยมีหลายๆอย่างดีๆเกิดขึ้นรวมถึงแบบว่ามีที่ไม่ดีเกิดขึ้นเหมือนกันที่ไม่ดีก็คือไฟดับเราเสียวินแล้วก็ต้องตกไปสายล่างเรื่องดีๆก็คือเราได้เห็นว่าแฟนคลับเราเนี่ยแบบพร้อมซัพพอร์ตเรามากเลยแบบว่าทุกๆคนในตอนนั้นแบบในทวิตก็ขึ้นแท็กอันดับ1แบบมีการแบบว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มก็ไปบอกการไฟฟ้าว่าเฮ้ยมีนักกีฬาเนี่ยเขาแข่งชิงแชมป์ APEC นะเว้ยไฟดับเนี่ยเขาตกรอบเสียคะแนนการไฟฟ้าก็เฮ้ยทีมอะไรวะแข่ง ต้องมาดูแลก็มีการไฟฟ้ามาดูแลแบบว่าวันถัดมาที่แข่ง APEC อ่ะก็มีรถของการไฟฟ้ามาจอดหน้าบ้านเลยว่าสแตนด์บายเผื่อไฟดับอะไรเงี้ยเขาก็จะต่อไฟสำรองให้ใช้ก็ดีมากครับแล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็เอาว่าขอบคุณมากครับตอนนั้นสุดยอดเลย
รอน้องเรียกคุยกับแลนด์มาร์คก่อนแบบนั้นถ้าน้องเปากับแพ้อะไรก็จบเรียบร้อยเพียงโอเคเดี๋ยวคอนแทคพี่เลิฟโดยตรงเลยปะล่ะ สำรองไว้ก่อน ไปไกลแล้ว เดี๋ยวพี่เลิฟถามบ้านข้างล่างให้ว่าว่างไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเขาด่าอยู่แล้ว ไม่หรอกถ้าพูดตามตรงว่าถ้าเรามูไปตอนสุดท้ายอะ ไม่ทำอะไรมาด้วย ถ้ารู้ไปก็กลับบ้าน จริง ความผิดชอบ Yeah yes ถามให้น้องมีจอไหม ต้องถามขนาดแบบเขาเรียกอะไรสเปคจอสเปคคอมได้ไหมเดี๋ยวโทรคุยแล้วก็เดี๋ยวให้คุย คอมมันน่าจะหยิบไปเองเนี่ยแหละ แจ้งเขาไว้ว่า6อ่ะเทเลอร์5แล้วก็พี่หนึ่ง ไม่เอาอะไรไป เพื่อนเล่นต้องไกลกดเพื่อน 4 นาที ตอนก็หนุนเขาเนี่ย ยกไปเองไหม ยกไปเอง สำรองไปเผื่อไหมล่ะแล้วก็ลองไปดูก่อนเพราะว่ามีเวลาอยู่ แบ แล้ว งค์เก้าเอ็กเทนอะ วันที่เราต้องไปสนามบินนะครับที่สุวรรณภูมิเนาะผมจริงๆพวกผมอ่ะเคยบินไปแข่งต่างประเทศ2 ครั้งละถ้าไม่รวมครั้งล่าสุดแต่ครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่2 ครั้งที่ผ่านมาก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมนะครั้งที่3อ่ะก็คือเราไปสนามบินแต่ปกติอ่ะมันจะไม่ได้มีคนมาส่งเยอะขนาดนี้แบบว่าปกติจะมีคนมาส่งแค่แบบว่าพ่อแม่ของแต่ละคนหรือว่าเพื่อนของแต่ละคนอาจจะมีแฟนคลับที่นิดหน่อยแบบว่าแค่ 3-4 คนอะไรเงี้ยมาส่งใช่ไหมแต่รอบล่าสุดที่เราไปมาสเตอร์คือแฟนคลับเต็มสนามบินเลยครับโอ้โหตอนเดินเข้าไปนี่เป็น100อ่ะแบบว่าน่าจะ200-300ได้มั้งแต่ว่าเต็มสนามบินเลยก็ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนนั้นเดินเข้าไปมือสั่น เดินเข้าไปแบบแรกมือสั่นเลยแต่ว่าเก็บอาการอยู่พอบินไปที่ไอร์แลนด์ก็มันกลายเป็นว่าเราแบบมุมมองเรามันเปลี่ยนแบบเราไม่ได้แข่งกันแค่แบบไม่ได้มีแค่เราแล้วแบบที่ผ่านมาคือเราจะโฟกัสแค่เฮ้ยมีแค่เรา7 คนที่แบบบินมาแข่งอะไรเงี้ยแต่กลายว่ารอบล่าสุดมันเหมือนแบบเราเอาความหวังของแฟนๆมาด้วยเราแบบเฮ้ยตัวแทนประเทศอะไรเงี้ยแบบมันแบกรับใหญ่ขึ้นแต่ก็ไม่ได้กดดันครับก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็ผลงานก็ยังไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่แต่ก็จะกลับไปแก้แค้นกลับไปทำให้ดีขึ้นครับผมก็หวังว่ามาสเตอร์ 2จะได้ไปแก้ตัวครับ เขาบอกว่าเราเหลือเวลาอีก3 วันก่อนบินก็คือตอนนั้นก็วุ่นกันหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านต่างคนก็ต่างอยู่แคมป์ใช่ไหมครับของก็อยู่แคมป์กันหมดทุกอย่างอยู่บ้านหมดไม่มีใครได้กลับบ้านเลยพอเขาบอกอีก3 วันตอนแรกมันคืออีก2 วันต้องบินครับแต่เขายังไม่ได้ส่งตัวมาแต่พอบอกอีก3 หรือ 4 วันเนี่ยแหละครับได้ประมาณ3 วันเราก็มีเวลาเพิ่มอีก1 วันก็คือเป็นการเตรียมทุกอย่างที่วุ่นวายมากครับแบบว่าต้องเอานู้นไปต้องเอานี้ไปผมต้องไปทำพาสปอร์ตวัคซีนต้องไปทำนู่นทำนี่ทุกคนก็ต่างไปทำกันแบบว่าหลายอย่างแล้วก็ยังไม่ทันได้กลับไปหาที่บ้านเลยครับแบบว่าผมอยู่แคมป์ต่อเก็บข้าวเก็บของปุ๊บปั๊บวันถัดมากลับบ้านไปแลกตังค์แล้วก็บินเลยยังไม่ทันได้ดีใจกับที่บ้านเลยครับคือกลับบ้านปุ๊บเก็บกระเป๋าขึ้นรถแล้วก็ไปสนามบินเลยก็มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างไวมากวุ่นวายมากครับแต่
มันก็มีสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือที่แฟนคลับมาที่สนามบินมาต้อนรับไปมารอส่งเราครับก็แบบว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็แบบดีใจครับแล้วพอได้ไปแข่งที่นั่นก็เราเคยไปมาแล้วรอบนึงเราก็ค่อนข้างชินกับที่นั่นอยู่แล้วแต่แค่รู้สึกเสียดายครับกับโอกาสที่เราจะได้เข้ารอบ8ทีมอีกแค่วินเดียวเท่านั้นเองรู้สึกว่ามีพลังอีกครั้งเพราะว่าเราก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้ดรอปลงเลยแล้วก็เราก็ยังไปชนะที่มาสเตอร์อีกแล้วทีนี้เราเกือบชนะลิควิดแล้วเราก็โดนเอาติกแก้แผลมาตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราก็ยังสู้ทีมเหล่านั้นได้ครับแบบว่าเราไม่ได้ต่างจากพวกเขาเลยแต่แค่เราเล่นประมาทหรืออาจจะตื่นเวทีหรืออะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราพลาดตรงนั้นไปพอมันได้ตามที่เราเกินที่เราคาดหวังไว้เราก็หวังสูงขึ้นอีกครับแล้วพอเราไปแพ้ทีมลิควิดมันทำให้เราผิดหวังมากครับเพราะว่าเราควรทำได้ดีกว่านั้นครับผมรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่านั้นแต่เหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรก็คงไม่ดีหมดในวันนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแพ้ไปแล้วก็ถ้าถามผลงานก็คือเรารู้สึกว่ามันสามารถทำได้ดีกว่านั้นครับเราสามารถไปได้รอบได้ลึกเหมือนที่ทีมเพื่อนเราไปครับอย่างเซต้าหรือวิชั่นหรือเปเปอร์เล็กครับที่เข้าไปรอบลึกผมรู้สึกว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนกันครับแต่มันเราพลาดท่าแพ้ไปก่อนวันแรกที่ไปถึงก็ตื่นเต้นครับแล้วแบบลงสนามมาแบบหนาวอะไรเงี้ยแบบว่าอากาศหนาวแล้วก็เดินขึ้นรถถึงโรงแรมเขาก็แบบว่ามีแจกแล้วก็เจอแบบว่าพวกแบบว่าฝรั่งครับแบบว่าพูดภาษาอังกฤษกันแบบพอดีเท่แล้วก็เจอแบบว่าพวกแบบว่าเขาเรียกอะไรไอดอลครับแบบว่าพวกแบบสกีมอะไรเงี้ยครับแบบว่าพวกเก่งๆก็เป็นประสบการณ์ไปแข่งแบบว่าต่างประเทศครั้งแรกครับก็ถามว่าดีไหมก็โอเคครับแต่ว่าก็ยังไม่ดีมากรอบหน้าเอาใหม่ครับรอบหน้าแชมป์เราเมื่อเรามีโอกาสได้ไปแล้วครับเราไม่ใช่แบบว่าโอเคได้ไปแล้วเราก็ไปอีกนอนเลยเราก็ไปเที่ยวเว้ยไม่ซ้อมไม่อะไรจริงเราไปเที่ยวน้อยมากครับไปแล้วเราไปเที่ยวน้อยจริงๆพูดตรงว่าปีก่อนผมกับเพลเยอร์อีก4คนก็ได้ไปไอซ์แลนด์มาแล้วซึ่งเรารู้ว่าที่นั่นเป็นยังไงครับเราไปเที่ยวมาแล้วเราโอเคแต่เราก็ อยากให้น้องได้ไปเที่ยวในแบบที่เราได้ไปบ้างอยากให้น้องได้ไปที่สวยๆไปแช่น้ำร้อนบูรากูลอะไรก็ตามซึ่งแต่ว่ามันทำได้ยากครับเพราะว่าเวลาซ้อมน้อยเราไปถึงนู่นเราเก็บตัวเลยครับแบบแข่งซ้อมจนโอเคมันหนักไปนิดนึงแล้วน้องก็แบบผมอยากไปนู่นไปนี่ก็ครับก็พาน้องหมีไปเพราะว่าน้องก็อยากไปแต่ตัวเองก็ทำเฮียไม่เป็นเลยจริงๆมันเป็นทริปที่สนุกครับจริงๆมันคือการทำงานครึ่งนึงขอให้เป็นครึ่งนึงแล้วกันการทำงานครึ่งนึงกับเที่ยวมันไม่ได้เยอะแต่ผมก็ให้มันคือครึ่งนึงครับคือมันนิดเดียวแต่ว่ามันคือการเปิดหูเปิดตากับน้องแล้วก็ตัวเราเองด้วยแบบได้ไปผ่อนคลายได้ไปเที่ยวกันไปอะไรกันไปเปิดเรียนรู้โซนบ้านเขาไปอะไรเงี้ยเรามาทำให้เขาบอกว่าพอเขาได้เที่ยวปุ๊บเขาขยันซ้อมมากขึ้นเขาอยากสร้างผลงานที่มันดีขึ้นเพื่อที่จะไปเที่ยวใหม่ต่างที่ไปที่ใหม่อะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันก็ดีนะการที่เราแบบพาเขาไปเที่ยวบ้างไปพักบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็ดูแฮปปี้ดีดูแบบว่าใส่ใจกับการซ้อมมากขึ้นอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันดีอย่างก็คือเราต้องยืดหยุ่นนะครับแบบว่าเราไม่ควรไปแบบว่าไปฟอร์สเขาบอกว่าเฮ้ยมึงมาที่นี่แล้วมึงต้องตั้งใจที่สุดนะเว้ยคือจริงๆมันดีครับจริงๆพุ่งตรงนะในมุมบุคคลนะครับการตั้งใจที่สุดมันดีมากเลยถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมาถึงปุ๊บเราจะอยู่ในห้องซ้อมเราจะซ้อมจนกว่าเราจะแข่งเราแชมป์ให้ได้เลยดีที่สุดเลยครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าสำหรับน้องมันอาจจะยังเด็กไปนิดนึงสำหรับการที่ต้องรับแรงกดดันขนาดนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับคือปีนี้ทั้งปีผมจะพยายามปูพื้นฐานให้กับเซิร์ฟเพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้อีก2 ปีหรือ3 ปีข้างหน้าเราไม่อยู่ด้วยกันแต่ว่าการสร้างเพลเยอร์ดีๆสักคนสำหรับผมนะครับมันคือการที่เขาได้ mindset ที่ดีไปครับแล้วก็ได้สภาพแวดล้อมที่ดีไปเพราะว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเขาถูกผมบอกว่าหนีห้ามออกไปเที่ยวนะต้องแข่งต้องซ้อมอย่างเดียวเลยนะอยู่แต่ห้องอย่างเดียวคือซ้อมเสร็จปุ๊บไปนอนพักตื่นมาปุ๊บซ้อมต่ออะไรเงี้ยเชื่อเลยครับว่าน้องอยู่ในวงการการแข่งขันเกมได้ไม่นานหรอกสำหรับผมนะครับมันจะทำให้น้องรู้สึกว่าโอ้มันน่าเบื่อเฮี้ยๆเลยมันไม่มีความสุขขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราแบ่งครึ่งแล้วกันทำงานครึ่งนึงไหนเราก็ได้มาแซนแล้วเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆทุกคนคนอื่นก็คงไม่ต้องถามครับพวกเฮี้ยนี่แม่งเซเยสหมดแหละไปไหนก็ไปอยากเที่ยวไหนก็เที่ยวก็คือประมาณนั้นก็ครับผมก็อยากให้น้องได้สนุกบ้างแค่นั้นแบบได้เปิดหูเปิดตาแค่นั้นเองครับก็ถือว่าเป็นรายการที่
เราก็ตั้งใจนะครับพุ่งตรงว่าเราก็อยากได้แชมป์เหมือนกันคือผลงานที่ออกมาคือเราชนะทีมใหญ่ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดไฟหรือว่าเรารู้สึกเสียใจเสียดายอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยๆแบบน้องหมีก็รู้แล้วว่าอย่างน้อยการทำงานไม่ได้หนักมากแต่เราใส่ใจกับงานอีก 50% ที่เหลือเพราะว่าเราใส่ใจกับมันเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ส่งผลให้น้องได้รับประสบการณ์ที่ดีเช่นกันครับคิดว่าเราในปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วหรือยังในมุมมองของตัวเองก็ถ้าประสบความสำเร็จในมุมมองของนักกีฬาอีสปอร์ตหรือยังผมว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับมันคือทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็แถมได้เงินด้วยผมว่ามันก็ประสบความสำเร็จแล้วครับแต่ว่าถ้าจะให้ประสบความสำเร็จจริงๆในฐานะโปรเพลเยอร์มันก็ต้องแบบว่าเป็นแชมป์แบบว่าทำฝันแบบว่าให้เราเป็นจริงให้ได้เราต้องเป็นแชมป์อะไรประมาณนั้น โอ้ยมันก็ผมว่ายังครับเพราะว่าเรายังแบบว่าเลี้ยงตัวเองไม่ได้ครับถ้าเราสามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบโดยที่ไม่ต้องพึ่งที่บ้านแล้วผมว่านั่นน่าจะประสบความสำเร็จหรอผมคิดว่ามันต้องไม่ทำให้ที่บ้านเดือดร้อนแล้วก็สามารถเลี้ยงดูที่บ้านได้เลี้ยงดูความสัมพันธ์ของเราได้แล้วก็ถ้าเราได้แชมป์โลกด้วยก็ดีครับมันถึงจะประสบความสำเร็จถ้าผมคิดว่าถ้าครบ3อย่างนี้แล้วน่าจะประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้ข้อ1ก็ยังไม่มีข้อ2ก็ยังไม่มีข้อ3ยังไม่มีครับผมตอนนี้ประสบความสำเร็จคิดว่ายังครับเพราะว่าเป้าหมายของผมคืออยากไปเล่นแบบระดับโลกครับแบบว่าที่1อะไรเงี้ยแชมป์โลกแชมป์มาสเตอร์สักครั้งครับการประสบความสำเร็จของผมมันคือแบบว่าเราต้องได้ไปแข่งแบบระดับโลกอ่ะอันนี้มันของเรามันยังอยู่ในระดับประเทศเนาะมันยังเล็กเกินไปสำหรับผมนะความสำเร็จแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับว่าสำเร็จสำหรับผมยังครับผมรู้สึกว่าถ้าผมจะสำเร็จผมต้องไปไกลกว่านี้ครึ่งหนึ่งแล้วกันครับครึ่งหนึ่งเพราะว่าตอนแรกผมมาแข่งเกมผมก็คิดแค่ว่าอยากไปเล่นระดับโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิตตอนที่เราดูมาเขาดูแบบว่าระดับโลกเล่นกันเก่งมากเก่งแบบว่าเราไม่น่าจะสู้เขาได้นะครับในตอนนั้นในความคิดตอนนั้นนะครับก็คืออยากไปเล่นระดับโลกสักครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ได้ไปมาแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเราเป็นระดับโลกได้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ 100% ครับเพราะว่าเราสามารถเอาแชมป์กลับมาได้ครับแต่ว่าเราพลาดแค่นั้นเองก็รู้สึกว่าถ้าได้แชมป์น่าจะ 100% แหละภูมิใจตั้งแต่ได้เข้ามานะครับเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะแข่งหรอกครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าไลน์อัพนี้นะครับพวกพี่ๆเขาเก่งครับก็เขามอบโอกาสให้เราเราก็ทำไมเราจะไม่รับเราก็รับมาครับก็ไม่เคยผิดหวังครับจุดเริ่มต้นของเราอะเนาะมันคือจุดเริ่มต้นอะแต่แบบว่าผมว่ามันไม่มีต่อให้เราจะไปทีมไหนในอนาคตผมว่ามันไม่มีทีมไหนเหมือนทีมนี้แล้วทีมนี้คือมันครอบครัวจริงๆครับว่าอนาคตเราอาจจะเป็นแบบแยกกันไปคนละทีมมันก็เป็นแบบก็ต้องไปปรับตัวกันนะเนาะแต่ว่าทีมนี้มันครอบครัวจริงๆก็ไม่น่าหาทีมไหนแบบนี้ได้แล้วภูมิใจมากกับไลน์อัพนี้ครับรู้สึกพอใจแล้วเพราะว่าทุกคนเข้ากันได้หมดแล้วก็แบบว่าเฟรนลี่ตลกกับว่าทุกคนนิสัยภายนอกคือดีหมดเลยก็รู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นของทีมนี้ครับจากตอนนั้นก็คือเล่นเกมไปวันๆนะครับแบบเงินก็หาไม่ได้อะไรก็หาไม่ค่อยจะได้จนมาเป็นงานหลักได้คือมันพลิกชีวิตครับแล้วก็ทำให้มีคนรู้จักได้ไปเล่นระดับโลกได้ไปเป็นอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนผมอยากเป็นผมภูมิใจในแบบว่าทุกๆคนมากครับรวมถึงตัวเองด้วยที่แบบว่าได้ไปแข่งระดับโลกขนาดนั้นครับผมก็ภูมิใจตัวเพื่อนๆทุกคนครับแต่ว่าทุกคนต่างคนต่างมาก็แบบเรื่องอะไรแบ็กกราวด์แต่ละคนก็แบบว่าฝีมือแล้วนะฝีมือแต่ละคนก็แบบเป็นตัวท็อปของแต่ละที่ครับทุกคนก็แบบมารวมๆกันบางคนเพิ่งมาเล่นใหม่บางคนเพิ่งมาเข้าวงการแข่งใหม่เลยบางคนอาจจะอยู่มานานแล้วแต่ไม่เก่งนะครับแล้วเราทุกคนก็เล่นกันมาเรื่อยโดยที่เรามีแพชชั่นคือเราต้องการที่จะเป็นแชมป์ครับแล้วทุกคนก็เลยแบบพัฒนาขึ้นมาไม่มีใครหยุดการพัฒนาครับก็คือตอนเราได้แชมป์แล้วเราก็ยังพัฒนาเรื่อยครับเราไม่เคยคิดว่าเราเก่งครับเราคิดว่าเรากะมาตลอดเราก็ทำให้เราแบบว่าไม่กดดันแล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆครับ
ภูมิใจสุดๆครับไม่คิดว่ามันจะเก่งกันขนาดนี้ ผมมองว่าชุดเซอร์เซียของผมชุดเนี้ยก็พูดตรงว่ามันเหมือนครอบครัวครับเป็นทุกคนก็พูดอย่างนี้แหละว่าแบบการทำทีมแม่งเหมือนครอบครัวคือผมเข้าใจครับแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบเป็นปีอะครับเป็นปี2 ปีซึ่งพูดคุยกันได้ทุกเรื่องครับจนแบบว่าเราแลกเปลี่ยนเราสามารถเจาะจี้จุดว่ามึงเล่นแบบนี้ไม่ดีเลยทำแบบนั้นไม่ดีเลยไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับมันทำให้เราเกิดเป็นเซอร์เซียอยู่จนชุดปัจจุบันเนี่ยครับผมพอใจกับชุดนี้นะครับแบบพอใจมากๆตั้งแต่แข่งเกมมาตั้งแต่ทำทีมมาแข่งด้วยตัวเองหรือจะมาเป็นโค้ชปัจจุบันผมมองว่าชุดนี้เป็นชุดที่ผมให้เป็นประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตผม